บทที่501หมัดเดียวล้มคณบดีโหยแค่ลังเลประเดี๋ยวเดียวแค่ประเดี๋ยวเดียวจากนั้นเขาก็ช่วยหนักกว่าเดิมเฮือกได้ยินเสียงร้องอย่างทรมานส่งมาจากด้านบนยังไม่เห็นฉินหลังยกเท้าคณบดีโหยก็ลอยไปบนอากาศปลิวไปหลายเมตรแล้วก็ร่วงลงพื้นอย่างแรงแล้วกลิ้งไปอีกหลายเมตรมึงกล้าลงมือกับกอหรือถึงกล้าคณบดีโหยกระเสือกอกระสนลุกขึ้นจากพื้นโกรธจนควบคุมตนเองไม่ได้นี่มันคือการดูถูกเขาต่อหน้าสังคมชั้นสูงของเมืองเย็นจีนจะให้ทนได้อย่างไรกันหน้าของพวกปัญญาชนนั้นบางมากไม่สนใจความเจ็บปวดบนกายคณบดีโหยที่เสื้อผ้ายับยุยี่แล้วคว้าเก้าอี้พุ่งออกไปคณบดีโหยหยุดเดี๋ยวนี้นะด้านข้างมีเสียงตวัดนุ่มๆดังเข้ามาเห็นเป็นเมื่องอลี่รีบเดินเข้ามารองเท้าส้นสูงสีแดงเดินกระทบพื้นเดินอย่างมีท่ามีทางคณบดีโหยคนอย่างคุณไม่เหมาะไปสู้กับใครหรอกหยุดมือเถอะไม่เช่นนั้นจะทุเรศมากกว่านี้คณบดีโหยโมโหจนต้องมองบนกับฟันถอนหายใจรู้สึกว่าคำพูดของประธานเมืองน่าจะมีปัญหาสรุปว่าจะอยู่ฝั่งไหนกันแน่เริ่มรู้สึกแปลกๆตอนนี้เมื่องอลี่ก็มีสีหน้าที่ดีมากเอาแป้งพับปัดแก้มคิ้วตาดูมีชีวิตชีวาแล้วพูดว่าพวกเราเป็นปัญญาชนอย่าทำตัวเถื่อนแบบนั้นได้ไหมคำพูดนี้แสดงให้เห็นชัดว่าเข้าข้างคณบดีโหยแต่คำพูดของเมื่องอลี่นั้นดูนุ่มนวลไม่มีพลังอะไรเลยตอนที่พูดคำว่าทำตัวเถื่อนน้ำเสียงก็ดูมีความสุขราวกับชื่นชมความป่าเถื่อนคณบดีโหยเอาเก้าอี้โยนไปข้างๆแล้วเช็ดเหล้าบนใบหน้าจากนั้นถอยหลังไปด้วยความเกลียดเมื่องอลี่ก็ใส่ส้นสูงเดินนวยนาฏไปข้างหน้าแล้วพูดกับฉินหลังว่าคุณชายท่านนี้คุณมาต่อยตีคณบดีโหยของพวกเราต่อหน้าคนตั้งมากมายรบกวนแขกของฉันก็จะไม่โทษคุณอย่างไร้เหตุผลแต่ว่าคุณเองก็ต้องใช้เหตุผลด้วยใช่ไหมล่ะคุณบอกมาหน่อยสิว่ามาหาเรื่องที่นี่ทำไมกันพวกเราต้องการเหตุผลฉินหลงก็จ้องมองเมื่องอลี่เขมองอสายตาเฉียบคมปากก็พูดว่าพูดไป2ไพเบี้ยให้เมื่องอเหมิงใส่หัวออกมาเมื่องอสี่ถูกฉินหลังจ้องมองเสียจนสับสนเล็กน้อยเก็บสายตาของตนเองไปเล็กน้อยเพื่อหลบสายตาของฉินหลังในใจก็เริ่มโกรธแล้วที่ฝั่งตรงข้ามด่านั้นคือน้องชายแท้ๆของตนเองตระกูลเมื่องอของเราไปหาเรื่องคุณตอนไหนแล้วจะมาหาเหมิงทำไมกันเมื่องอลี่กล่าวพร้อมกับพยายามเชิดหน้าพูดอย่างผู้ดีไว้ฉินหลังก็ไม่อยากพูดมากต่อไปแต่กลับไปหาตัวเมื่องอเหมิงในห้องโถงแทนถึงเป็นใครกันวะในตอนนั้นเองมีวัยรุ่นคนหนึ่งพุ่งเข้ามาและก็คือเมื่องอเหมิงที่อยู่ในงานบอกว่าตนเองมีพรรคพวกผู้ชายมากมายกล้ามาท้าคุณชายอย่างกูหรือพูดไปวัยรุ่นคนนั้นก็หยิบมีดพกออกมาเอาปลายมีดชี้ไปทางฉินหลังคุณชายเมื่องออย่างกูไม่อยากจะไปสนใจคนอย่างถึงหรอกถึงก็ยังด้นทุรังแต่ชาติเสืออย่างกูไม่อาจปล่อยมึงไปได้วันนี้กูต้องจัดการให้ดอกจันคำว่าตายยังไม่ได้พูดออกมาจากปากแขนของชายหนุ่มไม่มีความรู้สึกมีดอกพอกลอยหลุดมือไปแล้วมีดก็ไปอยู่ในมือของฉินหลังยังไม่ทันได้เห็นฉินหลังลงมืออะไรมีพกเล่มนั้นก็แทงเข้ากลางอกของไอ้ไข่ชาติเสือคนนั้นแทงไปครึ่งด้ามมีดคนอื่นๆก็ถอยหลังไปโดยสัญชาตญาณดวงตาก็เผยความกลัวเหลือขณะออกมาจากนั้นฉินหลังก็เดินขึ้นหน้าไปดึงมีดพกออกจากหน้าอกของฝ่ายตรงข้ามเลือดก็พุ่งกระฉูดออกมาตามมาด้วยเสียงร้องของคนอื่นๆจากนั้นสถานการณ์ก็วุ่นวายไปหมดพอมีดพกถูกดึงออกชายผู้มีฉายาว่าชาติเสือก็ล้มลงกับพื้นแขกขากระตุกไปหลายทีจากนั้นก็นิ่งไปอาการสาหัสไม่น้อยทั้งโหดทั้งไวทั้งบ้าระห่ำลงมือโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงฉินหลังโยนมีดพกนั้นไปแล้วพูดเบาๆว่าไอ้เมื่องอเหมิงคนนี้ขี้ขลาดขนาดนี้ยังเป็นพี่ใหญ่ได้อีกหรือพูดไปก็ลากเก้าอี้มานั่งไขว่ห้างทั้งในห้องงานเลี้ยงก็เงียบกริบต่างถอยไปรวมตัวกันอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วมองใบหน้านิ่งๆของฉินหลังตรงกลางห้องโถงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้เรากับได้ฟังเพลงอะไรเรียบสักเพลงเติมทีคนพวกเดียวกับเมื่องอเหมิงบอกว่าจะไปตามคนมาฆ่าฉินหลังเสียหรือไม่ก็จับฉินหลังไอ้พวกกระจอกพวกนั้นตอนนี้เงียบกริบไปเลยไม่มีใครกล้าพูดอะไรอีกแต่ว่าพวกเขาตกใจก็ถือว่าตกใจอยู่แต่ในใจก็คิดดูถูกกันว่ากระจอกก็กระจอกสิว่าพอคุยกันไม่ได้ก็แทงแม่งเลยนอกจากแทงคนจะให้ทำอะไรได้อีกวะแทงคนอื่นก็คือจุดที่พวกเขาภูมิใจเส้นผมของคณบดีโหยยุ่งเหยิงมาปกปิดหน้าผากโมโหตะโกนนะว่าอะไรกันวะเนี่ยนี่มันอะไรกันแต่คณบดีโหยก็รู้สึกเจ็บที่ใบหน้ามากๆมีอะไรบางอย่างมาดีที่ปากเขาฟันหักไปหลายซี่พออ้าปากเลือดก็ไหลเต็มปากแต่ฉินหลังก็ยังไม่ได้ขยับตัวเลยนี่ใครเป็นธรรมคุณบดีโหยปิดปากตนเองดูหน้าอนาถเสียไม่มีแล้วก็รีบไปคว้ากระดาษทิชชู่ทางด้านข้างแล้วไปหาฟันตนเองที่ร่วงไปส่วนเมื่องอเหมิงก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วเหมือนจะไม่เห็นเงาเขาในห้องโถงแล้วเหมือนจะทำตัวเป็นเต่าหดหัวไปเสียแล้วเมื่องอสีลี่เห็นเรื่องทั้งหมดมันบานปลายมาเร็วขนาดนี้มีเพียงตัวเธอเองที่ต้องควบคุมสถานการณ์ไว้ว่าแล้วก็เดินหน้าไปตะโกนด้วยเสียงนิ่มๆว่าฉินหลังคุณคิดจะทำอะไรกันแน่ฉินหลังก็ไม่ได้มองเธอแต่พูดไปทางฝั่งขั้นสองว่าเมื่องอเหมิงถึงอย่างไรแกก็เป็นถึงคุณชายที่คอยชี้นิ้วสั่งนู่นสั่งนี้ทำไมถึงทำตัวเป็นเต่าหดหัวอยู่บนชั้น2ไม่กล้าลงมาด้วยเล่าแกดูถูกคนไม่มีอารยธรรมอย่างพวกเราหรือไงกันทำไมหรือกลัวหรือไงพอพูดออกทุกคนก็หันไปมองชั้น2เห็นเงาของเมื่องอเหมิงเคลื่อนไหวที่ระเบียงผ่านไป30วินาทีเสียงของเมื่องอเหมิงก็ตั้งขึ้นไม่ธรรมดาเลยไม่เลวแทงคนต่อหน้าคนอื่นถึงเป็นพวกกระจอกที่ไม่เหมือนใครจริงๆเขาเดินลงมาจากบันไดสีหน้าเป็นธรรมชาติเหมือนว่าจะเพิ่งหายจากอาการตกใจค่อยดูเหมือนลูกผู้ชายหน่อยทำอะไรลงไปก็ต้องพร้อมยอมรับมันไม่เช่นนั้นคนอื่นจะดูถูกเอาได้ฉินหลังนั่งบนเก้าอี้แล้วก็ร่อนแก้วไวน์ที่มีไวน์สีแดงงอมม่วงเพิ่งเหมิงก็หน้าแดงก่ำความจริงเมื่อครู่อยากจะหนีไปเสียแต่จะทิ้งพี่สาวและพรรคพวกของตนเองไปเมื่อครู่ตนเองก็พูดเรื่องของฉินหลังต่อหน้าทุกคนก็จะกลายเป็นตัวตลกของสายตาทุกคนไปเสียแล้วเ
พึ่งเหมิงเป็นคนรักษาหน้าตาของตนเองเพื่อหน้าตาของตัวเองล่าบากแค่ไหนเขาก็ยอมพอมาถึงห้องโถงงานเลี้ยงเมื่องอเหมิงก็กวาดสายตาไปเห็นแต่ชายชาติเสือที่เหลือเพียงลมหายใจเดียวสุดท้ายก็โบกมือแล้วพวกลูกน้องรักษาความปลอดภัยก็มาหามชายชาติเสือออกไปนอกจากนั้นเขาก็ยังวางแผนส่งข่าวให้กับอาสามของตนเองเขารู้ว่ายอดฝีมือขนาดนี้ก็สามารถถูกฉินหลังเล่นงานจนตายทั้งเป็นถ้าเปรียบการต่อสู้ฉินหลังก็มีพลังมากกว่าแต่ต่อให้เก่งแล้วจะทำไมเขามีอิทธิพลในเมืองเย็นจีนมีคนมากมายยอมทำงานให้เขาการต่อสู้เป็นเพียงตัวเลือกที่ไร้ค่าเท่านั้นขอเพียงเขาไม่เลือกมันให้คนอื่นไปออกหน้าแทนก็พอแล้วเขาไม่เชื่อว่าวันนี้ฉินหลังจะรอดพ้นไปได้เพื่อหน้าตาชื่อเสียงของเขาเองเขาจะต้องยืนหยัดสู้หน้าไปก่อนพึ่งเหมิงหยิบบุหรี่ซิก้าออกมาเป็นครั้งแรกใช้ไม้ขีดยาวๆจุดมันแล้วสะบัดดับไม้ขีดตูดเข้าไปแรงๆแล้วพูดภายใต้ควันบุหรี่ว่าบุกมาที่ห้องโถงใหญ่ฟูกุ้ยของโรงแรมซีคนเดียวทำลายประตูแทนคนอื่นใช้กำลังอำมหิตฉินหลังกูตบมือให้มีงอเลยไม่ธรรมดาจริงๆมีฝีมือมีความกล้าเพียงแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรมากลูกน้องถูกกว่า100 คนพร้อมออกมาเสมอเก่งไม่แพ้ถึงเลยแต่ละปีพวกมันแทงไปหลายร้อยคนกูก็ขี้เกียจไปนับสรุปว่าก็ไม่มีอะไรน่ากังวลคนที่สู้ได้ในโลกนี้มีมากมายพวกลูกน้องบอดี้การ์ดผู้คุ้มกันทั้งหมดก็ทำเพื่อปากท้องทั้งนั้นไม่ใช่หรือมือเปื้อนเลือดกันทั้งนั้นไม่ใช่หรือถามหน่อยถึงมาเทียบกูได้หรือเมื่องอเหมิงดูบุหรี่ซิก้าเฮือกใหญ่ใบหน้าเคลิ้มลอยเสียไม่มีบทที่502ลองลงมือกับกูดูสิในสายตาของเมื่องอเหมิงฉินหลังก็เป็นเพียงพวกใช้กำลังเท่านั้นเองส่วนพวกข่าวลือที่เกี่ยวกับฉินหลังในสายระบบข่าวกรองของเขาก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เคยรายงานเพียงแต่เขาคิดว่านั่นเป็นเพียงการเยินยอเสียมากกว่าพวกบริษัทโฆษณาต่างๆเอาใจฉินหลังมีแต่พี่สาวที่แสนที่มองของเขาเท่านั้นที่จะเชื่อพวกนักต่อสู้ในวงการสมัยนี้ล้วนแล้วแต่จะสร้างชื่อเสียงสืบสาวไปจริงๆก็ทำเพื่อเงินทั้งนั้นส่วนเมื่องอเหมิงนั้นเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาแล้วเมื่อเทียบกันเช่นนี้ฉินหลังนั้นนับว่าเป็นตัวอะไรละเพื่อเงินถึงขนาดไปหาเรื่องกับหอการค้าเทียนอิงถ้าไม่ใช่พวกใช้กำลังไร้สมองแล้วจะเรียกว่าอะไรส่วนพวกที่บดบังใบหน้าไว้เมื่องอเหมิงก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นพวกของฉินหลังสำหรับไอ้พวกกระจอกที่อาศัยชื่อเสียงมาหาเงินเช่นนี้ไม่ได้อยู่ในสายตาของเมื่องอเหมิงอยู่แล้วพอเห็นฉินหลังนิ่งเงียบไม่ส่งเสียงไม่สะทกสะท้านต่อการดูถูกของเมื่องอเหมิงเลยเพิ่งเหมิงก็ได้ใจเขากลับคิดว่าฉินหลังจะไม่กล้าลงมือกับเขาฝั่งตรงข้ามแต่โชว์กวดฝีมือเล็กน้อยเท่านั้นฉินหลังมึงไปแทงคนอื่นมันไม่นับว่าโหดหรอกจะให้ดีมาแทงคนที่มีชื่อเสียงมีตำแหน่งอย่างงกนี่อย่ามัวแต่ใช้วิชากระจอกคนฉลาดเขาจะไม่ถูกถึงหลอกง่ายๆหรอกมาแทนขอจอเพียงกูยังมีลมหายใจทั้งตระกูลมึงจะต้องช่วยกันหมดทั้งคนรอบข้างมึงจะไม่มีวันอยู่อย่างสงบสุขเพื่อหน้าตาชื่อเสียงคำพูดของเมื่องอเหมิงวันนี้ถือว่าดูสวยหรูมากพอพูดออกมาก็เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของทายาทรุ่นที่2พลังอำนาจยิ่งใหญ่การพูดที่มีไหวพริบและความกล้าที่เหนือใครสามารถทำให้คนในเหตุการณ์ต้องมองเขาในมุมใหม่และยอมรับเขาพอพูดไปก็เห็นฉินหลังนั่งครุ่นคิดกับความคิดตนเองเมื่องอเหมิงก็โล่งอกเริ่มดีใจแล้วก็ลากเก้าอี้มานั่งบ้างโบกมือไปลูกน้องก็เอาไวน์ฝรั่งเศสปี1939แล้วก็แก้วไวน์หรูหรามาเสิร์ฟให้จากนั้นเขาก็ค่อยๆเข้าไปใกล้ฉินหลังสายตาเริ่มมีความสนใจมากทั้งยิ้มย่อดูถูกเหยียดหยามค่อยๆหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาจิบท่าทางโอหังมากไปหอยำคุณชายเมื่องอช่างเก่งจริงๆดูสิเล่นเอาฉินหลังหน้าแห้งไปเลยใช่นะสิเดิมทีก็ไม่ได้เก่งอะไรน่าจะดื่มเหล้าเมามาแล้วก็มาหาเรื่องตอนนี้น่าจะส่างเมาแล้วคุณชายเมื่องอพบเจอสถานการณ์มามากมายสำหรับคนอื่นแล้วนี่มันเป็นการโอกาสที่จะแสดงตัวตนว่าไม่กลัวสถานการณ์ฉุกเฉินทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายสุดยอดเลยแล้วยังมีความเป็นผู้ดีอยู่ด้วยเมื่อครู่ยังเอะอะโวยวายพอคุณชายเมื่องอมายืนตรงหน้าเข้าเขาก็ไม่กล้าทำอะไรเลยไอ้ยาผมคิดออกแล้วฉินหลังใช่ไหมคนนี้หาเรื่องไม่ได้นะเหมือนนะว่าจะเป็นใช่แล้วเขาเป็นปรมาจารย์ในตอนนั้นชายแก่ก็ตกใจขึ้นมาจ้องมองไปที่ฉินหลังไม่หยุดเหมือนนะว่าจะคิดอะไรออกไม่เคยได้ยินหรือไงว่ามันเป็นการสร้างชื่อปลอมปรมาจารย์บ้าบออะไรกันไร้สาระอายุขนาดนี้แล้วยังจะถูกหน้าจอทีวีหลอกลวงเอาได้อีกปลอมกันทั้งหมดแหละตอนนี้คุณชายเมื่องอมาแล้วลองให้ฉินหลังลงมือดูสิบางทีอาจจะเป็นทีมนักแสดงส่งตัวมาจุดประสงค์ก็เพื่อเพิ่มเรตติ้งส่วนไอ้ที่ชื่อเสืออะไรนั่นคงได้เงินมาเห็นไหมว่าไม่เห็นมีตำรวจเข้ามาเลยในตอนนั้นจะพูดอะไรก็ได้ทุกคนกลายเป็นนักวิเคราะห์นักวางแผนไปกันหมดเห็นคุณชายเมื่องอกล้าหาญองอาจเช่นนี้เมื่องอเหมิงก็เลยมีแฟนคลับกลุ่มแรกขึ้นมาทันทีชาติตระกูลดีใจเด็ดใช้กำลังเก่งควบคุมสถานการณ์ไว้ได้อย่างมั่นคงในตอนที่เหมิงกำลังนิ่งๆนั้นคนในงานเลี้ยงก็เริ่มมีสติกลับมาไม่ได้ตกใจกลัวกันแล้วลูกน้องของเหมิงก็ค่อยๆหลบออกไปยืนถือปืนเงียบๆอยู่ด้านข้างเพื่อเตรียมยิงฉินหลังได้ทุกเมื่อคนกว่า 90% คิดว่าฉินหลังคงไม่กล้าทำอะไรเมื่องอเหมิงเพราะถ้าจะลงมือก็ทำไปนานแล้วส่วนคนที่รู้เรื่องราวของฉินหลังจริงๆก็เหงื่อแตกอยู่เงียบๆแต่จากนั้นก็ถูกเสียงพิเศษอะไรบางอย่างทำให้สับสนพักใหญ่ฉินหลังวางแก้วไวน์ในมือลงทำไมละพูดจบแล้วหรือสีหน้านิ่งๆทำให้ในห้องโถงดูเงียบไปฉินหลังอย่าตกใจไปจะมาท้าคนอย่างกูยังไม่เข้าขั้นหรอกเพิ่งเหมิงก็วางแก้วไวน์ลงสถานการณ์เริ่มตึงเครียดกูขี้เกียจแจ้งตำรวจแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนในโรงแรมจะไม่โทรแจ้งแล้วอีกอย่างอาสามก็ใกล้จะมาถึงแล้วตำแหน่งของเขาถึงคงคิดไม่ถึงแน่เพิ่งเหมิงพูดต่อว่าออกมามีงอมาแทงคนต่อหน้าคนอื่นเขาอาจจะตายก็ได้ผลสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไรมึงก็น่าจะอ่านกฎหมายบ้างนะกูจะบอกให้นี่มันเรียกว่าฆ่าคนโดยเจตนาเมื่องอเหมิงยิ่งพูดความกล้าก็ยิ่งทวีคูณยกมือเอานิ้วชี้หน้าฉินหลังตะโกนพูด
โทษจำคุกตลอดชีวิตแย่กว่านั้นก็ยิงหน้าประหารชีวิตเมืองเหมิงพูดไปแล้วก็จัดคอเสื้อตนเองไปสายตาอำมหิตแล้วพูดว่ามึงไปคิดดูเองว่าจะกู้สถานการณ์นี้ให้หลับมาอย่างไรมึงคิดเสียพอถึงตอนนั้นใครจะมัวมาสนใจความเป็นความตายของผู้ก่อเหตุเมื่องอเหมิงรีบอธิบายหลักการให้ฉินหลังฟังประมาณว่าจะพูดเอาชนะฉินหลังพูดทำลายความมั่นใจของฉินหลังถ้ากูเป็นถึงนะกูจะคิดก่อนที่จะทำอะไรพอทำเสร็จก็จะรีบจากไปเสียไม่มัวมานั่งโง่อยู่ที่นี่หรอกจากนั้นเมื่องอเหมิงก็ชี้ไปที่ประตูถ้ายังไม่ไปมึงก็จะหมดโอกาสแล้วนะทันใดนั้นเสียงหวอรถตำรวจก็ตังเข้ามาแสดงว่าทางตำรวจกำลังเดินทางมาแล้วส่วนฉินหลังก็ยังไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่จ้องมองไอ้คุณชายคนนี้มันแสดงละครเขาคิดว่าเมื่องอเหมิงนั้นอัปลักษณ์มากตลกมากแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นๆในเหตุการณ์จะรู้เหมือนกับเขาหรือเปล่ามีงอมันกระจอกพูดมากหนวกหูเว้ยฉินหลังพิงหลังไปที่เก้าอี้2 มือวางไขว้กันแล้วก็มีสีหน้าเบื่อหน่ายพึ่งเหมิงก็นิ่งแล้วก็หัวเราะออกมาอะไรนะกูกระจอกงั้นหรือนี่ไอ้นี่มันบอกว่ากูกระจอกฮ่าเขาคิดในใจคนอื่นๆก็เงียบไปด้วยคุณชายเมื่องอกระจอกงั้นหรือฉินหลังพูดใหญ่โตเกินไปจริงๆเมื่องอลี่ก็มองน้องชายตนเองอย่างกังวลเธอเชื่อความรู้สึกของตนเองฉินหลังไม่ใช่คนที่พวกเขาคิดอย่างนั้นส่วนเมื่องอเหมิงก็หยิบบุหรี่ซิก้าออกมาภายใต้เสียงหัวรถตำรวจสูบแล้วพ่นควันใส่หน้าฉินหลังกระจอกอะไรเรียกว่ากระจอกมึงรู้จริงหรือเปล่ากูสูบซิก้าม้วนละ$1,000เงินเดือนถึงทั้งเดือนพอไหมยังมาว่ากอกระจอกอีกจีงอตามตัวกูไม่ใช่หรือจะแทงงั้นหรือมาติลองแทงกูติเดี๋ยวกูให้ยืมความกล้าเก่งดีทำไมไม่เก่งแล้วละกูจะบอกถึงให้นะเมื่อครู่นี้มันเพิ่งเริ่มต้นหลังจากตำรวจจับตัวมึงไปแล้วเดี๋ยวกูจะบริการให้ถึงอย่างสุดพิเศษเลยมึงจะตายทั้งเป็นเมื่องอเหมิงพูดโหดจากนั้นก็สูบบุหรี่เข้าไปพ่นควันกลุ่มใหญ่ออกมาควันบุหรี่ปลิวเข้าหน้าฉินหลังปุบหมักซัดเข้าที่ใบหน้าของเมื่องอเหมิงบุหรี่ซิก้ากระจายเป็นเปลวไฟไม่ไปบนหน้าเพิ่งเหมิงทั้งดำทั้งไฟแล้วก็ยาเส้นบุหรี่แตกเต็มหน้าเมื่องอเหมิงเพิ่งเหมิงที่ไม่ทันตั้งตัวก็กระโดดขึ้นแล้วรีบปัดเศษบุหรี่บนใบหน้าตนเองบทที่503กำลังของตระกูลเมื่องอถึงแม่งอะไรวะเนี่ยเมื่องอเหมิงร้องตะโกนในตอนนั้นฉินหลังก็ยกปลายเท้าขึ้นมีดพกที่พื้นก็เด้งเข้ามาในมือของฉินหลังก็โจมตีกลับไปในตอนนั้นมือของเมื่องอเหมิงก็กำลังค้ำอยู่ที่โต๊ะพอมีดพกถูกโยนออกมาก็ปักเอามือของเมื่องอเหมิงคาอยู่ที่พื้นโต๊ะคมมีดทะลุฝ่ามือทะลุแผ่นไม้ทั้ง3สิ่งปักคาอยู่กับที่เลือดไหลไปทั่วทำให้ทุกคนต้องร้องกรีดกันด้วยความตกใจและอารมณ์นิ่งอึ้งไปเมื่องอเหมิงก็ร้องอย่างอนาถโอ้ยเมื่องอลี่ก็เอามือปิดปากด้วยความตกใจอย่างมากใบหน้ายังคงมีเศษที่เท่าบุหรี่ติดอยู่ส่วนฝ่ามือก็ถูกมีดปักทะลุโต๊ะตอนนี้เมื่องอเหมิงทุเรศเสียยิ่งกว่าใครอีกอดกลั้นจากความเจ็บปวดเมื่องอเหมิงกัดฟันดึงมีดพกที่ปักมือกับโต๊ะออกเดิมที่เส้นผมที่ไม่ยุ่งเหยิงของเขาตอนนี้ได้ยุ่งเหยิงไปหมดเขานึกไม่ถึงว่าฉินหลังจะกล้าลงมือกำจัดมือของเขาแต่ไม่ใช่เพราะกลัวในพลังอำนาจที่เขาเผยให้ฉินหลังรับรู้มันทั้งเร็วทั้งแม่นทั้งอำมหิตทันใดนั้นมือของฉินหลังก็ขยับอีกเร็วจนคนมองไม่เห็นว่าทำอะไรก็เห็นว่ามีดปอกผลไม้บนโต๊ะมาอยู่ในมือของฉินหลังแล้วก็แทงออกไปอีกมืออีกข้างของเมื่องอเหมิงก็ถูกสีบอลลงกับโต๊ะอีกมือทั้งสองถูกแทงปักลงกับโต๊ะพร้อมกันทั้งสองข้างคนรอบๆก็ตกใจจนต้องถอยหลังหลบไปมีผู้หญิงหลายคนตกใจจนขาอ่อนแรงไปจนเกือบจะล้มลงกับพื้นผ้าปูโต๊ะก็ถูกย้อมจนกลายเป็นสีเลือดอย่างเร็วไวให้เห็นแล้วก็กลัวไปตามๆกันสีหน้าของเมื่องอเหมิงขาวซีดมองมือของตัวเองถูกปักลงทั้งสองข้างใบหน้าก็เต็มไปด้วยความตกใจความโกรธระทึกเจ็บปวดบิดเบี้ยวฉินหลังนายมันปีศาจเมื่องอลี่ตัวสั่นระริกแล้วแย่งปืนเล็งไปทางฉินหลังแล้วลั่นไกเธอไวแต่ฉินหลังนั้นไวกว่าจนเกือบจะเกินความสามารถมนุษย์เห็นเป็นกันบุหรี่ซิก้ารอบมาตีมือเมื่องอลี่กรีกอร้อนเลยสะบัดมือปังปืนถูกยิงใส่ฝ้าเพดานคนอื่นๆก็ถอยหนีแยกย้ายไปคนละทิศละทางปืนหล่นลงที่พรมบนพื้นเมื่องอลี่ก็จับมือสวยๆของเธออย่างทำอะไรไม่ถูกจากนั้นบอดี้การ์ดของเมื่องอเหมิงและผู้รักษาความปลอดภัยของโรงแรมก็บุกเข้าไปยังฉินหลังโดยเฉพาะคนของโรงแรมต่างก็หยิบปืนออกมาฉินหลังก็ไม่อยากจะไปสนใจพวกนั้นซักมีตอออกมาแล้วพาดที่คอของเมื่องอเหมิงพวกเมื่องอลี่ก็โกรธมากรีบบอกให้ฉินหลังปล่อยคนตอนนี้เมื่องอเหมิงก็ยอมจำนนอย่างกับหมูตัวหนึ่งนอกจากเสียงไม่พอใจก็เป็นความกลัวและความโกรธเขาคิดไม่ถึงจริงๆว่าฉินหลังจะไม่สนใจอะไรเลยถึงได้กล้าโจมตีเขาต่อหน้าคนตั้งมากมายเขาสาบานนะว่าจะให้ฉินหลังชดใช้ด้วยเลือดคอนะมีตำแหน่งอย่างเขาไม่ใช่คนที่ฉินหลังจะมาดูถูกได้คนที่ดูถูกฉินหลังพร้อมกับเมื่องอเหมิงนั้นต่างก็โกรธไปตามๆกันฉินหลังไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายเพิ่งเหมิงพูดกันฟันว่าฉินหลังถึงเคยนึกถึงผลที่ตามมาไหมฉันก็ขี้เกียจแม้แต่จะหัวเราะจัดการไอ้พวกกระจอกจะต้องมาคิดถึงผลลัพธ์ทำไมกันตอนนี้จึงบอกมาได้แล้วว่าอู่หอย่งอยู่ที่ไหนนอไม่เช่นนั้นผลลัพธ์มันจะร้ายแรงกว่านี้พูดไปสายตาของฉินหลังก็เป็นประกายเพราะว่าเพิ่งเหมิงต่างหากที่ไม่สมควรมาท้าฉินหลังเองก่อนใครกล้ามาเก่งที่นี่วะใครทำหลานกูในตอนนั้นเองประตูไม้ก็ถูกคนถีบเปิดออกอีกครั้งผู้ชายกำยำราวกับฝูงเสือฝูงหมาป่าเดินกันเข้ามาแต่ละคนถือปืนมีรัศมีอาฆาตแค้นกันทั้งนั้นจากนั้นชายหน้าเหลี่ยมคนหนึ่งผู้หญิงสวมเสื้อผ้าสวยหรูอีกคนหนึ่งและชายใส่เครื่องแบบก็เดินเข้ามาจากด้านนอกเมื่องอลี่มองออกไปใบหน้าก็เปลี่ยนไปเป็นความดีใจอาสามน้องสี่รองหัวหน้าตำรวจจวง
ชายหน้าเหลี่ยมคืออาสามของเมื่องอเหมิงชื่อว่าเมื่องอชิงอวี่หญิงสาวสวยหรูคุณหนูสี่ของตระกูลเมื่องอชื่อว่าเมื่องอวี่เสียนอหนูส่วนชายใส่เครื่องแบบนั้นคือจวงจือเย็นรองหัวหน้าสถานีตำรวจของเขตหยางซื่อเมืองเย็นจีนพอเห็นพวกเขาปรากฏตัวคณบดีโหยและพวกผู้ชายคนอื่นๆก็ใจชื้นขึ้นของจริงมาแล้ววันนี้ฉินหลังจบเหแน่เมื่องอลี่ก็เดินขึ้นหน้าไปแนะนำเล็กน้อยพวกของเมื่องอซิงอวี่ก็หน้านิ่งในทันใดเพิ่งเหมิงก็พอได้หายใจคล่องบ้างอาสามแต่ต่อให้จะยังวางมากอยู่แต่ฟังแล้วก็รู้ว่ากลัวทำให้เมื่องอชิงอวี่ดวงตาแดงก่ำขึ้นมาในทันใดคิ้วของเขากระตุกบ่อยถึงแม้จะไม่ได้พูดจาแต่ทุกคนก็มองออกว่าตอนนี้เขาอยากจะฆ่าคนเสียแล้วดีจริงนะทำร้ายคนตระกูลเมื่องอของกูกล้าจริงๆเก่งจริงๆเดินมาถึงด้านหน้าของฉินหลังและเมื่องอเหมิงเมื่องอซิงอวี่มองหน้าฉินหลังแล้วยิ้มอย่างโมโหกูเกิดมาหลายสิบปีเพิ่งเคยเห็นคนบ้าระห่ำเช่นนี้รองหัวหน้าตำรวจจวงก็มีสายตาจับจ้องไปที่ฉินหลังอย่างเคร่งขรึมแล้วยิ้มให้กับพวกไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำฉินหลังพูดนิ่งๆว่าชมเกินไปแล้วถ้าพวกถึงไม่ยอมก็เข้ามาพร้อมกันเลยเสียงของเมื่องอซิงอวี่ต่ำลงนี่มอจึงบ้าสิ้นดีกูจะบอกให้นะความขายหน้าของหลานชายกูวันนี้ถึงต้องเอาชีวิตมาแลกฉินหลังก็หัวเราะลองดูก็ได้ลองดูงั้นหรือในเมืองเย็นจีนนี้กูนี่แหละที่เป็นกฎหมายกูนี่แหละเป็นฟ้าของพวกมึงเมื่องอชิงอวี่แทบไม่สนใจว่าหลานตนเองถูกจับเป็นตัวประกันยังคงวางมาดบาดใหญ่ดังก่อนจวงจือเย็นไปจับมันเสียถ้ามันขัดขืนก็ยิงแม่งทิ้งไปเลยถ้ากล้าเอาชีวิตหลานกูตายไปด้วยงั้นก็เอาชีวิตของคนทั้งบ้านเขามาแลกเมื่องอซิงอวี่เดิมทีก็ไม่ชอบให้ใครระมาข่มขู่แล้วครั้งนี้ยิ่งเป็นวัยรุ่นอย่างฉินหลังจับไว้รองหัวหน้าตำรวจจวงก็ไม่รอช้าสั่งการลงไปตำรวจในเครื่องแบบ10 กว่าคนก็ไปล้อมไว้เมื่องอวี่เสียนอก็คว้าปืนออกมาเล็งไปที่ฉินหลังแล้วตะโกนว่าปล่อยพี่ชายฉันนะฉินหลังเห็นเมื่องอชิงอวี่ก็แกล้งพูดว่ากูจะหาตัวอู่หอย่งหย่าเพิ่งเข้ามาวุ่นวายไอ้โง่เวลานี้ยังจะมาแกล้งอีกหรือเมื่องอซิงอวี่ก็หัวเราะชีวิตยังจะเอาไม่รอดยังจะคิดถึงอู่หอย่งได้อีกหรืออู่หอย่งมันคนที่มีงอจะไปหาเรื่องได้งั้นหรือน้ำเสียงของฉินหลังเป็นปกติเขาจะต้องตายแล้วก็มึงเองก็อาจจะต้องตายเมื่องอสุยเสียนอไม่ชอบความนิ่งไม่สนใจโลกของฉินหลังก็เลยคอว่าเสียงหวานไปว่าไอ้หน้าด้านจะตายอยู่แล้วยังจะปากดีเธออยากจะยิ่งฉินหลังทิ้งเสียทีเดียวเลยสวบฉินหลังเก็บมีดพกพลังอาฆาตก็ปรากฏออกมาถึงแม้ตอนนี้เขาจะไม่มีทางปล่อยพลังออกมาได้ถึงขนาดบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่ร่างกายไม่ดีที่สุดตั้งแต่ฝึกวิชามาแต่ว่าจะให้จัดการกับพวกกระจอกนี้เขายังคงมีความมั่นใจอยู่เพิ่งเหมิงตัวสั่นสัมผัสได้ถึงพลังการฆ่าฟันฉินหลังพูดเสียงนิ่งๆคุณชายเมื่องอกูจะนับถึง3 2ฉินหลังเริ่มนับด้วย2เลยเพิ่งเหมิงก็ตัวสั่นอีกพูดอย่างยากลำบากว่าพูดแล้วกูยอมพูดแล้วจริงๆแล้วอู่หอย่งอยู่ที่บ้านพักที่เมืองเทียนกางวันนี้จะเดินทางไปญี่ปุ่นเขาก็คิดได้ว่าพูดเรื่องของอู่หอย่งออกไปถึงแม้จะเสียหน้าแต่ก็ยังคงสำคัญกว่าชีวิตตนเองอีกอย่างวันนี้ฉินหลังก็คงจะออกจากโรงแรมซีไปไม่ได้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงไปแก้แค้นกับอู่หอย่งเลยพอได้ยินที่ซ่อนของอู่หอย่งฉินหลังก็หยิบโทรศัพท์ออกไปดีเลยปังในตอนนั้นเองเมื่องอวี่เสียนอก็ล่าแหนกปืนยังไปที่ฉินหลังก็เตรียมการไว้แล้วตึงเมื่องอเหมิงไปด้านหลังลูกกระสุนไปยิ่งที่หัวไหล่ของเมื่องอเหมิงพอดีเลือดกระจายหยุดนะก็มีเสียงผู้หญิงเย็นๆส่งเข้ามาบทที่504ราชินีที่เย็นชาทุกคนก็หันไปทางเสียงนั้นเห็นคนเคลื่อนตัวออกราวกับน้ำไหลผู้หญิงสวมชุดกี่เผาสีน้ำเงินรูปร่างสวยรีบเดินเข้ามาเธอรูปร่างสูงนับรวมกับรองเท้าส้นสูงไปด้วยน่าจะประมาณ180เซนติเมตรจ้องมองสถานการณ์ทำให้ผู้หญิงคนอื่นๆรู้สึกต่ำต้อยแล้วถอยหลังไปดวงตาสวยๆคู่นั้นมองมาความเยือกเย็นและความเด็ดขาดภายในดวงตาทำให้คนมากมายต้องก้มหัวราวกับเป็นจักรพรรดินีแห่งเมืองน้ำแข็งเดินออกมาเธอเป็นใครกันดูแล้วเหมือนว่าจะเป็นคนฝั่งของฉินหลังนั้นหรือคนที่ดูอยู่รอบๆหัวเราะพูดเย็นๆจวงจือเย็นที่อยู่ด้านข้างมองไปก็รู้ว่าเป็นใครเขาเองก็อึ้งสายตานิ่งไปครู่หนึ่งในใจก็คิดว่ายายคนนี้มาแปลกทำไมไม่สวมเครื่องแบบสายตาของเมืองชิงอวี่ก็จ้องมองแล้วถามว่าคุณหนูหวังคุณจะมาทำไมไม่บอกกันก่อนที่นี่มีรองหัวหน้าตำรวจจวงอยู่ด้วยเรื่องนี้คุณก็ไม่ต้องลำบากคุณแล้วละคนที่มาก็คือหวังเฉินปีนี้เธอมีผลงานมากมายปิดคดีใหญ่ๆมาหลายคดีเป็นคนเด่นคนดังที่น่าติดตามของวงการตำรวจในเมืองเย็นจีนเพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสาขาสถานีตำรวจเขตหยางซื่อจวงจือเย็นก็เป็นใต้บังคับบัญชาของเธอส่วนเมื่องอซิงอวี่เธอเองก็รู้จักฉันไม่ใช่คุณหนูอะไรหรอกหวังเฉินส่งเสียงไม่พอใจเธอเป็นตาลวจเดิมทีก็ไม่ค่อยจะเผยรอยยิ้มเท่าไหร่ตอนนี้ก็กำลังหัวร้อนใบหน้าเรียวๆของเธอก็นิ่งเยือกเย็นเสียไม่มีคุณฉินเป็นเพื่อนของฉันทำไมพวกคุณถึงได้ยิงปืนใส่เขาพอได้ยินคำของหวังเฉินสีหน้าของเมืองซิงอวี่ก็เปลี่ยนไปไม่ใช่แค่เมื่องอซิงอวี่สีหน้าคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปเช่นกันเมื่องอเหมิงและเพิ่งลี่ก็รู้จักคุณหนูตระกูลหวังคนนี้เหมือนกันแต่ไม่ค่อยสนิทเท่านั้นเองฉินหลางเป็นเพื่อนกับหวังเฉินหรือนี่เป็นไปได้อย่างไรกันต้องรู้ก่อนนะว่าตำแหน่งผู้อำนวยการสาขาสถานีตำรวจนั้นแล้วยังเป็นคุณหนูตระกูลหวังที่มีฐานะสูงส่งจะมารู้จักไอ้คนงานกระจอกงอกง่อยได้อย่างไรกันความรู้สึกของคนที่มองก็เปลี่ยนไปเริ่มคิดขึ้นในใจว่าเมื่อครู่ที่เมื่องอเหมิงบอกว่าฉันหลังเป็นไอ้กระจอกนั้นมันดูแรงเกินหรือไม่
เพียงแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ล้วนเป็นคนใหญ่ตนโตของเขตอย่างชื่อหวังเฉินก็มีฐานะสูงส่งแต่ก็ยังไม่สามารถทำให้พวกเขาหวั่นเกรงได้เมื่องอซิงอวี่พูดนิ่งๆว่าหัวหน้าตำรวจหวังมันแทงหลานชายผมไป2 มีดคนที่อยู่ที่นี่เป็นพยานให้ได้พวกเรายกปืนขึ้นเพื่อป้องกันตัวทำไม่ได้หรือเมื่องอชิงอวี่พูดเช่นนี้ก็เพื่อจะยืนสู่ฝั่งหลานแต่เรื่องที่ยกปืนเล็งนั้นเขาไม่หลบเลี่ยงเลยต่อหน้าตำรวจในเครื่องแบบมากมายไม่เพียงแสดงออกยังพูดมากอีกด้วยเห็นได้ชัดว่าไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลยเพราะว่าเมื่องอซิงอวี่หลายปีมานี้เคยตัวไม่กลัวเกรงกฎหมายทั้งทางมิตรทางสว่างก็ต้องมีคนไว้นะเขาถึงแม้ลูกสาวตระกูลหวังจะหาเรื่องได้ยากแต่เขาก็ไม่กลัวเกรงหวังเฉินเป็นคนที่ทำตามระเบียบอย่างเคร่งครัดได้ยินเมื่องอชิงอวี่พูดเรื่องใช้ปืนอย่างไม่กลัวเกรงก็รีบขมวดคิ้วแล้วก็ยิ้มให้เกียรติฉินหลังฉันมาช้าไปหน่อยลูกน้องไม่รู้เรื่องถึงได้มาข่มขู่คุณเป็นความผิดฉันเองคำพูดของเธอพูดเรื่องสถานการณ์นั้นแต่สายตาของเธอนี่จ้องมองใบหน้าของฉินหลังเมื่อวันฉินหลังต่อสู้กับหวงห้านอโจแล้วที่แผ่นหลังและใบหน้าได้รับบาดเจ็บเธอเองก็เป็นห่วงความเป็นห่วงมันปกปิดกันไม่ได้คนอื่นๆไม่ได้จับจ้องสายตาของหวังเฉินแต่เมื่องอลี่กลับมองออกในใจก็ถึงบางอ้อแล้วในใจก็เกิดอาการหึงหวงอะไรบางอย่างบอกไม่ถูกพอหวังเฉินพูดจบในใจก็ร้อนรุ่มฉินหลังนั้นเป็นใครกันเป็นปรมาจารย์ที่หาตัวยากในโลกนี้ยิ่งกว่าจงจิ๋วเจินซ่งจงผิงเสียอีกเมื่องอชิงอวี่ของตระกูลเมื่องอก็ไม่ได้แย่กว่าตระกูลจงตระกูลซ่งแต่มาถูกดูถูกในงานเลี้ยงเช่นนี้จะยิ่งใส่ปรมาจารย์เขาเป็นถึงยอดฝีมือพวกคุณจะหาเรื่องได้หรือฉินหลังก็น่านิ่งราวกับนอกจากหวังเฉินแล้วก็ไม่เห็นคนอื่นอยู่ในสายตาไม่เป็นไรก็แค่พวกไม่เอาไหนมาเรียกร้องก็เท่านั้นเขาพูดไปแล้วก็กวาดสายตาไปมองเมื่องอชิงอวี่ตาแก่คนนี้พูดจาไม่เกรงกลัวใครสวรรค์น่าจะให้ชีวิตเขามาอยู่นานไปหน่อยในน้ำเสียงมีความข่มขู่เล็กน้อยเมื่องอซิงอวี่ก็ตัวสั่นๆโกรธจนแทบจะยืนไม่อยู่ถึงมันกระจอกเมื่องอซิงอวี่ระวังคำพูดคุณด้วยหวังเฉินพูดเสียงเย็นตอนนี้ฉันเป็นผู้ควบคุมดูแลคดีของโรงแรมซีจวงจือเยนอนายนำตัวคนที่เกี่ยวข้องทุกคนออกไปจวงจือเย็นมีใบหน้าที่เคารพมากยืนตัวตรงพูดว่าครับหัวหน้าตำรวจหวังจากนั้นตำรวจในเครื่องแบบก็เข้าไปจับตัวฉินหลังไว้ความเย็นในดวงตาของฉินหลังก็บังเกิดขึ้นเพราะว่าหัวไหล่ของเขาถูกจับไว้ทนลำบากหน่อยนะฉินหลังนะหวังเฉินพูดกับฉินหลังในเชิงขอร้องพูดเสียงต่ำแล้วก็ยื่นมือไปหยิกฉินหลังปล่อยตัวเขาจากนั้นหวังเฉินก็ตบลูกน้องคนละทีลูกน้องเห็นดังนั้นก็เลยปล่อยฉินหลังโชคดีฉินหลังไม่ได้โมโหมือทั้งสองก็กุมเข้าด้วยกันแล้วยืนระหว่างตำรวจทั้งสองใบหน้าไม่มีความรู้สึกอะไรเลยใบหน้าเรียวๆของหวังเฉินก็เผยรอยยิ้มที่ไม่รู้ตัวแล้วรีบหันหน้าหลบไปใบหน้านั้นก็ถูกสายตาที่เฉียบคมของเมื่องอลี่สัมผัสได้เมื่องอสีลี่ก็หน้าซีดจวงจือเย็นก็ส่งซิกให้กับเมืองซิงอวี่แสดงถึงว่ามีเขาอยู่วางใจได้เมื่องอชิงอวี่ก็บีบหัวเราะออกมาไอ้เด็กน้อยถึงจบแน่พวกกูจะคอยดูเมื่องอชิงอวี่โมโหที่ลูกสาวตระกูลหวังไม่มีมารยาทต่อตนเองแต่เธอเป็นถึงตำรวจคนหนึ่งก็ต้องมีอำนาจจัดการเป็นธรรมดาแต่มีจวงจือเย็นเป็นกำลังให้แล้วยังมีผู้มีอิทธิพลหนุนหลังต่อให้ยายลูกสาวตระกูลหวังนี้ไปช่วยฉินหลังเขาก็ไม่กลัวว่าฉินหลังจะหนีไปได้แต่ในตอนที่เมื่องอชิงอวี่กำลังได้ใจนั้นหวังเฉินก็พูดขึ้นว่าฉันบอกว่าให้นำตัวคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดออกไปรวมถึงเมื่องอชิงอวี่ด้วยพอพูดออกไปในเหตุการณ์ก็ตะลึงเมื่องอชิงอวี่นั้นเป็นใครเขาเป็นถึงผู้มีอิทธิพลในเมืองเย็นจีนเลยนะไม่เห็นท่าทางของจวงจือเย็นที่ปฏิบัติกับเขาหรือยอมอ่อนน้อมเสียขนาดยายหนูตระกูลหวังคงจะไม่เหมาะเสียกระมังผมไปทำผิดกฎหมายข้อไหนถึงจะนำตัวผมไปด้วยเมื่องอชิงอวี่โมโหและแปลกใจจะดูสิว่าใครกล้าเสียมารยาทกับอาสามฉันเมื่องอวี่เสียนอสายตาโมโหแล้วยกปืนขึ้นใส่พวกตำรวจสถานการณ์ดึงเครียดต่อหน้ากลุ่มตำรวจเมื่องอวี่เสียนอโอหังไม่เกรงกลัวไม่สนใจผลกระทบอะไรทั้งนั้นความโอหังเช่นนี้ไม่ได้จะเกิดได้ภายในวัน2 วันใบหน้าของหวังเฉินก็นิ่งลงอานาจของเธอไม่อาจจะมาดูถูกได้ยกปืนขึ้นให้หมดฝั่งตรงข้ามยกปืนขัดขืนการจับกุมถ้าไม่ยอมวางปืนยอมจำนวนก็วิสามันได้เสียงพูดดังชัดเจนน้ำเสียงดูเข้มแข็งขึงขังคุณเมื่องอขอให้คุณวางปืนลงด้วยไม่เช่นนั้นพวกเราจำเป็นจะต้องทำตามกฎหมายจวงจือเย็นร้อนรนก็เลยรีบตักเตือนเมื่องอวี่เสียนอฉันขอสั่งให้คุณวางปืนลงหวังเฉินตักเตือนครั้งที่พึ่งฮุยเสียนอก็โมโหจนตาจะลุกเป็นไฟตระกูลเมื่องอไม่เคยถูกดูถูกเช่นนี้ถูกกดดันเช่นนี้เธอร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่งแต่ปืนในมือก็ไม่ยอมวางลงแต่กลับจับมันแน่นขึ้นจ้องมองคนตรงหน้าไม่ละสายตาปังเห็นหวังเฉินหยิบปืนมาจากรอยผ่าของกี่เผาตรงขาแล้วยิงไปยังเมื่องอวี่เสียนอกรดเมื่องอวี่เสียนอเจ็บปวดจนร้องออกมาลูกกระสุนยิงไปถูกมือของเธอปืนในมือก็ร่วงลงพื้นนำตัวไปหวังเฉินพูดหน้านิ่งบทที่505เพราะอะไรเขาถึงไม่ถูกจับตื่นตระหนกกันทั้งเหตุการณ์อำนาจของตระกูลเมื่องอถูกทับลงในพริบตาหวังเฉินได้เป็นผู้กำกับได้ตั้งแต่อายุยังน้อยมันก็มีเหตุผลเธอมีพลังวิเศษที่สามารถคอวมคุมสถานการณ์ได้นอกจากฉินหลังเธอก็ไม่กลัวใครไม่เช่นนั้นแค่ผู้หญิงธรรมดาจะมีชื่อเสียงในวงการตำรวจได้อย่างไรเมื่องอชิงอวี่ไม่คิดว่าตนเองจะถูกหวังเฉินตำแหน่งเล็กมาบีบได้ขนาดนี้โกรธจนท้องบวมไปบวมมาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายอยู่จะขัดขืนไม่ได้เขาก็ไม่ได้แก่จนเลอะเลือนขนาดนั้นหวังเฉินเห็นคนตระกูลเมื่องอไม่ยอมจำนนแต่ก็ยังไม่ขัดขืนก็เลยหัวเราะเย็นๆออกมาว่าเหาะนำตัวไปคนตระกูลเมื่องอก็ถูกใส่กุญแจมือแล้วนำตัวออกประตูไป
เมื่องอชิงออวี่ก็เสียหน้าอย่างมากในข้อมือเป็นกุญแจมือเงาวันถูกคนใหญ่คนโตของเขตหยางชื่อจ้องมองอย่างนั้นต่อไปภายหน้าจะมีหน้าที่ไหนมาทำงานอีกเขาและเมื่องอเหมิงมีตรรกะความคิดเหมือนกันในตอนนั้นจวงจือเย็นก็รีบเอาเสื้อมาคลุมมือให้กับเมื่องอซิงอวี่เมื่องอชิงออพี่ก็เลยได้ผ่อนคลายความอายได้บ้างสำหรับตระกูลหวังก็ยังหวั่นเกรงอยู่บ้างอย่างน้อยก็ยังไว้หน้า3 ส่วนแต่ยายเด็กสาวคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเสียบ้างเลยทันใดนั้นหวังเฉินหันมาเห็นก็เลยรีบพูดว่าจวงจือเย็นเอาเสื้อออกมาจวงจือเย็นก็เลยแต่ก็ไม่ฟังคำสั่งไม่ได้แต่เอาเสื้อที่ปิดกุญแจมือของเมื่องอชิงออวี่ออกมาไปหอยำน้องสามของตระกูลเมื่องอจะเข้าโรงพักเสียแล้วฮ่าไม่หรอกมั้งป่านนี่คงเป็นครั้งแรกสินะจริงหรือนี่ถ้าอะไรผิดละเขาคงอับอายขายขี้หน้าไม่น้อยเลยสินะเสียงซุบซิบนินทาดังเขาไปถึงหูของเมื่องอชิงออวี่เมื่องอชิงออวี่ก็โกรธจนแบจะกระอักเลือดแต่ที่น่าโกรธยิ่งกว่าก็คือที่หัวไหล่ของเมื่องอเหมิงถูกยิงไป1 นัด2 มือก็ถูกแทงทะลุก็ยังถูกใส่กุญแจมือด้วยเห็นแล้วปวดในจริงๆคุณตำรวจหวังผมขอถามหน่อยเมื่องอเหมิงพูดถามเสียงแหบอย่างหมดแรงมีไรว่ามาหวังเฉินต่อไปนิ่งๆวันนี้เธอมางานเลี้ยงที่โรงแรมซีได้ยินเสียงปืนแล้วก็เลยรีบเข้ามาดูไม่คิดว่าจะพบกับฉินหลังมีความเป็นผู้ชายสูงมากแต่เรื่องมันใหญ่เช่นนี้จะจัดการอย่างไรนั้นเธอยังไม่มีวิธีที่ดีเลยทำไมพวกเราถูกจับใส่กุญแจมือกันหมดแล้วทำไมฉินหลังไม่ต้องใส่เมื่องอเหมิงให้ความสำคัญกับจุดนี้มากไม่พอใจมากหุบปากไปสัตว์ฉันทำงานไม่ต้องให้นายมาสอนหวังเฉินต่อไปอย่างวางมาดแล้วก็ทำให้เมืองเหมิงและเมื่องอชิงออวี่โกรธแทบตายส่วนฉินหลังก็ไม่ได้ยินสิ่งที่พวกเขาเถียงกันแต่ในใจกำลังท่องเคล็ดวิชาคัมภีร์เต่าเย่าเพื่อฟื้นกำลังภายในเรื่องวันนี้จะจัดการแบบนี้ไม่ได้แต่การมาของหวังเฉินทำให้เสียแผนไปหมดหวังเฉินก็ดูกังวลอยู่ให้เธอมาจัดการเรื่องนี้มันจะลำบากเธอมากเดี๋ยวสักพักก็จะมีโทรศัพท์โทรเข้ามาเอาตัวคนไปแรงต้านนั้นเธอเองคงจะรับมันไว้ไม่ไหวเพียงแต่ฉินหลังก็ไม่ได้มองใบหน้าของหวังเฉินขอเพียงฉินหลังฟื้นพลังกลับมาได้อะไรก็ขวางเขาไม่อยู่เมื่องอชิงออวี่เมื่องอเหมิงเมื่องอลี่เมื่องอวี่เสียนอนแล้วตระกูลเมื่องอคนอื่นๆคืนนี้คงต้องไปนอนกันที่เก้าอี้โรงพักพวกตะโกนกันอยู่ในโรงพักสุดท้ายหวังเฉินก็ขี้เกียจจะต่อปากต่อคำเพราะพวกเขาวุ่นวายมากก็เลยใส่กุญแจมือเอาไปชังไว้เสียเลยส่วนฉินหลังหวังเฉินก็เตรียมห้องเดี่ยวไว้ให้ฉินหลังเอาอาหารดีๆไปให้นี่เป็นอาหารที่เธอควักเงินสั่งมาจากโรงแรมซีเองเลยวุ่นวายจนถึงกลางดึกหวังเฉินก็เดินผ่านมาห้องฉินหลังเมื่อครู่เธอรับโทรศัพท์จนมืออ่อนแรงแต่ก็ถูกหวังเฉินยืนหยัดสู้กลับไปขอเพียงทำผิดในเหตุการณ์ดูแลของเธอไม่ว่าใครก็ละเว้นนี่มันอุดมการณ์ของหวังเฉินแต่ยิ่งเธอยิ่งรับโทรศัพท์ถึงแม้กิริยาจะยังคงมั่นคงแต่ความเป็นห่วงกังวลของคนใหญ่คนโตพวกนั้นหวังเฉินก็ขมวดคิ้วเธอเริ่มกลัวนิดแล้วไม่ได้กังวลว่าตำแหน่งของตนเองจะถูกปลดขั้นแต่กังวลความปลอดภัยของฉินหลังเพราะว่าครั้งนี้ฉินหลังไปหาเรื่องเขาไว้พวกนั้นมีอำนาจมากมายหวังเฉินเป็นลูกสาวตระกูลใหญ่ที่ออกมาทำงานในใจเธอรู้ดี2032หลับหรือนอยังด้านนอกห้องมีเสียงของหวังเฉินส่งเข้ามาฉินหลังค่อยๆลืมตาขึ้นผู้กำกับหวังเข้ามาเถอะคิดอะไรของนายนะหวังเฉินปั้นหน้ายิ้มอยู่ข้างนอกฉินหลังก็ทำใจให้เป็นมิตรออกไปต้อนรับคืนนี้ระวังหนูด้วยนะในห้องนี้มีหนูไหมหวังเฉินถามฉินหลังก็แปลกใจแล้วลุกขึ้นมองออกไปทางหน้าต่างเห็นหวังเฉินท่าทางไม่ปกติอยู่ด้านนอกพูดจาอีกอักไม่มีหรือก็ดีรีบนอนพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ก็เตรียมสอบปากคำประตูก็ถูกเปิดแง้มออกแล้วพวงกุญแจก็ถูกโยนเข้ามาจำไว้นะถ้าสารภาพโทษหนักจะกลายเป็นเบาเสียงของหวังเฉินนิ่งเย็นจากนั้นก็รีบเดินออกไปฉินหลังหยิบกุญแจมาเห็นบนกุญแจติดสติกเกอร์ไร้ไว้บนนั้นเขียนไว้ว่าเป็นกุญแจของประตูไหนเขาก็ครุ่นคิดแล้วก็เข้าใจสิ่งที่หวังเฉินทำหวังเฉินคิดว่าตอนนี้ฉินหลังตกอยู่ในอันตรายมากก็เลยอยากจะให้เขาได้หนีออกไปมันเรื่องกดดันใหญ่มากคิดแล้วก็เข้าใจได้เพียงแต่ถ้าไปหาเรื่องกับตระกูลเมื่องอประเดี๋ยวก็ถูกสั่งเก็บจะเปลี่ยนชื่อแช่หลบซ่อนงั้นหรือฉินหลังหัวเราะเบาๆเหอะไม่ต้องหรอกจะแหกคุกมันก็น่าสนุกดีนะเขาอดไม่ได้ที่จะเอาลูกกุญแจเสียบไปแล้วบิดมันออกประตูก็เปิดออกฉินหลังรีบออกไปแล้วก็เปิดประตูอีกบานแล้วก็อีกบานสุดท้ายก็ได้ออกไปจากโรงพักอย่างราบรื่นแปลกมากทำไมไม่มีใครเห็นเขาหนีออกในโรงพักมันเงียบแปลกฉินหลังออกมามองไปรอบๆในตอนนั้นก็มีรถขับเข้ามาจากถนนคนขับรถเหยียบเบรกแล้วพูดว่าคุณคือคุณฉินใช่ไหมครับนำเสียงเคารพอย่างมากใช่ทำไมหรือฉินหลังสงสัยคุณฉินครับขึ้นรถมาเลยคุณหนูใหญ่ให้ผมมารับคุณครับคนขับรถรีบบอกมองดูแล้วน่าจะเป็นเด็กหนุ่มที่น่าเชื่อถือได้เสียงของเขาดูรีบร้อนดูเหมือนจะกลัวการจับจ้องจะกรอบด้านมีสติระแวดระวังตลอดคุณหนูของเองคือใครฉินหลังถามอีกเขาเองกลับทำตัวนิ่งๆไม่กังวลอะไรคุณหนูของผมก็คือหวังเฉินคุณฉินครับคุณหนูให้ผมมาบอกคุณว่าคุณอยู่ในเมืองเย็นจีนนี้ต่อไปไม่ได้แล้วรีบที่อื่นเถอะไปยาวเย่วอกงก็ได้ไปเมืองจีนหลิงก็ดีสรุปแล้วอยากกลับมาที่นี่อีกคนขับรถอธิบายเธอยังบอกอีกว่าหวังว่าคุณจะไม่ลืมเพื่ออย่างเธอขอให้สนุกกับการเดินทางไอ้หนุ่มนั่นพูดจบแล้วก็รอฉินหลังขึ้นรถฉินหลังเปิดประตูรถตอนนี้เขายังไม่มีพลังภายในจะวิ่งก็วิ่งไม่ไหวเช่นนั้นก็ดีเช่นนั้นก็ขึ้นรถนี่ไปแล้วกันไปไหนดีครับคุณฉินคนขับรถค่อยสตาร์ทรถบทที่506สิงโตกัดม้าลายฉินหลังก็คิดไปเฟิงโจวแล้วกันเขาจะไม่หนีแน่นอนเพียงแต่จะกลับไปนอนที่คอนโดสักหน่อยไปทบทวนคัมภีร์เต่าเย่าสักเที่ยวเพื่อฟื้นกำลังภายในของตนเองหวังเฉินมองฉินหลังขึ้นรถเก๋งจากไปทางด้านล่างก็โล่งอกแล้วปิดม่านลง
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเธอที่ทำแบบนี้ปล่อยตัวฝั่งตรงข้ามไปเธอมีชื่อจากการรักษากฎหมายแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเธอจะหัวแข็งไม่ยืดหยุ่นเธอรู้ดีว่าฉินหลังลงมือไปเพราะตระกูลเมื่องอลงมือก่อนก็เหมือนกับสิงโตตัวหนึ่งจะกินม้าลายก็เลยกัดสิงโตแล้วม้าลายควรจะได้รับโทษอย่างนั้นหรือตระกูลเมืองก็คือสิงโตที่ดุร้ายนั่นพวกเขาวางอำนาจบาดใหญ่ทำผิดไปมากมายแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งตื้อดอมายมกโทรศัพท์ดังหวังเฉินรีบตั้งสติแล้วรับโทรศัพท์ฮัลโหลฉันคือหวังเฉินหัวหน้าตำรวจหวังได้ยินว่าคุณจับตัวเมื่องอซิงอวี่ไปหรือใช่แล้วเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายตอนนี้ขังตัวอยู่เดี๋ยวสักพักพวกเราจะไปสอบสวนหวังเฉินรีบยืนตรงรีบเคารพนี่เป็นโทรศัพท์จากเบื้องบนจนถึงตอนนี้มีโทรศัพท์จากเบื้องบนโทรมา10 กว่าสายแล้วถามแต่เรื่องของเมื่องอชิงอวี่ไม่ต้องสอบสวนหรอกรีบปล่อยไปเรื่องนี้ให้จบเท่านี้จาไว้อย่าทำให้เรื่องใหญ่เข้าใจไหมฝั่งนั้นพูดเสียงแข็งไม่ให้ปฏิเสธแต่ว่าหวังเฉินอดพูดไม่ได้ฝั่งนั้นก็ตัดคำพูดของหวังเฉินทำตามที่ผมสั่งไม่ได้ค่ะพวกเรามีอุดมการณ์ของพวกเราเองตอนนี้เป็นเพียงช่วงสอบสวนไม่มีใครมาขัดขวางการพิทักษ์กฎหมายของพวกเราได้น้ำเสียงตั้งมั่นไม่มีถอยใช่เธอปล่อยฉินหลังไปเหมือนนะว่าการพิทักษ์กฎหมายของเธอจะถูกทำลายไปแล้วแต่มันอยู่ภายใต้ความถูกต้องไม่เพราะความรักฉันชายหญิงถ้าฉินหลังก็เป็นคนทำผิดมหันต์เธอเองก็คงไม่ปล่อยฉินหลังไว้เหมือนกันช่วงนี้เมื่องอซิงอวี่และเมื่องอเหมิงทำเรื่องไว้มากทำเรื่องชั่วในเขตหยางชื่อไว้มากมายเธออยากจะจับตัวพวกนั้นมาสอบสวนนานแล้วเพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์นี่คือหน้าที่ที่ของเธอพวกเขาและฉินหลังมีนิสัยคนละแบบไม่ใช่คนจิตใจชั่วข้าพวกเดียวกันเธอชื่นชมฉินหลังและไม่อ่อนข้อให้พวกตระกูลเพิ่งคุณกล้าขัดคำสั่งผมหรือฝั่งนั้นเริ่มมีน้ำเสียงโมโหขออภัยข้าฉันฟังกฎหมายเท่านั้นหวังเฉินพูดนิ่งๆเธอเป็นคนแบบนี้มองระเบียบสำคัญกว่าทุกสิ่งทางฝั่งนั้นนิ่งไปเงียบไปเป็นนาทีได้หวังเฉินผมยอมผู้หญิงอย่างคุณจริงๆความกดดันอะไรก็รับไว้ได้หมดคดีอะไรก็กล้าตัดสินผมคิดว่าคดีนี้คงจะมีคนโทรหาคุณไม่น้อยแล้วสินะเรื่องนี้ไม่สามารถรายงานได้ค่ะขออภัยข้าหวังเฉินกอล่าว่าจะมีโทรศัพท์ลับอะไรก็ไม่อาจจะรายงานได้เธอเป็นคนปิดปากเงียบคนหนึ่งเช่นนั้นก็ดีผมขอประกาศให้คุณทราบหวังเฉินคุณถูกปลดออกจากหน้าที่แล้วตอนนี้ให้รีบออกไปจากสาขาสถานีตำรวจเขตหยางซื่อให้มารับหน้าที่ตำรวจราจรที่เขตอู่หลิงตำแหน่งเดิมของคุณให้จวงจือเย็นรักษาการแทนที่ผมบอกนั้นด่วนมากพอวางสายก็รีบมอบอำนาจเสียแล้วกลับไปนอนเสียตู้ดอมายมกวางสายแล้วหวังเฉินไม่ได้แปลกใจอะไรถอนหายใจไปแล้วก็เก็บเอกสารของตนเองไม่ถึง5 นาทีจวงจือเย็นก็มารอที่ห้องทำงานแล้วในใจของหวังเฉินรู้ดีฝั่งตรงข้ามต้องการป้องกันไม่ให้เธอเข้าสอบสวนกลางดึกก็เลยถอดถอนตำแหน่งเธอหวังเฉินไม่มีโอกาสที่จะไปเข้าใกล้เมื่องอซิงอวี่อีกแล้วตัดมาทางฝั่งคอนโดของฉินหลังเขารักษาอาการบาดเจ็บของตนเองตามเคล็ดวิชาคัมภีร์เต่าย่าวจนถึงตี 4 ตี 5เขาถึงได้หยุดการเดินลมปราณแล้วหลับไปพอหลับไปก็นอนหลับอย่างสบายพอตื่นมาก็เป็นช่วงสายของอีกวันแล้วจากนั้นเขาพบว่าแผลทางด้านหลังได้สมานดีแล้วทั้งกายมีความกระฉับกระเฉงมาแล้วถึงแม้พลังจะยังไม่เต็มเปี่ยมแต่สติสัมปชัญญะได้กลับมาหมดแล้วไม่บอกไม่ได้ว่าคัมภีร์เต่าเย่านั้นล้ำลึกเหลือขนาดจนบอกเป็นคำพูดไม่ได้ตอนนี้เขาเพิ่งพบว่าเหลิงอชียนชีวะมารออยู่ในห้องนานแล้วเมื่อเชื้อเหลิงอชียนชีวะได้ติดต่อหาฉินหลังแล้วแต่ฉินหลังก็แต่ส่งที่อยู่ให้ไปแล้วก็หลับไปอีกเขาเหนื่อยมากฉินหลังเปิดประตูออกแสดงศาสตร์ส่องเข้ามาจนแทงตาตื่นแล้วหรือเพลิงอเขียนชีวะเดินเข้ามาอาการเป็นอย่างไรบ้างวันนี้พี่มาเตือนให้เองไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแผลจากมีดดาบไม่อาจละเลยได้จะต้องทำแผลให้ดีขอบคุณที่เหลิงอที่เป็นห่วงอย่าบอกจงยู่นะเดี๋ยวเธอจะเป็นห่วงฉินหลังกล่าวอันนี้ผมรู้มาให้ดูหน่อยเหลิงอชียนชีวะโน้มตัวลงแล้วตรวจดูแผลที่หลังของฉินหลังแล้วก็ตกใจฉินหลังร่างกายเองไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยคนธรรมดาถูกฟันกว่าจะหายต้องเป็นเดือนแต่แผลของเองไม่เหลือแม้แต่รอยทั้งหมดนี้เพียงวันเดียวงั้นหรืออัศจรรย์มากเพลิงอชียนชีวะก็ยอมให้กับฉินหลังการต่อสู้ของฉินหลังการแพทย์วิชาความรู้เรื่องพลังความกล้ารักษาคำพูดรับพี่น้องใบหน้าที่หล่อเหลาแล้วก็ร่างกายที่ฟื้นตัวได้เร็วล้วนทำให้เขาที่งอและชื่นชมคุณอาเหลิงอเมื่อวานต้องของคุณมากนะฉินหลังพูดแทรกขึ้นมาเล็กน้อยฉินหลังเองเป็นพี่น้องพี่กันมาหลายปีไม่ต้องพูดถึงเรื่องรับหน้าแทนขอเพียงเองมีเรื่องพี่จะไม่ทนอยู่เฉยๆแน่จะว่าไปแล้วพี่ควรของคุณเองมากกว่าเองช่วยซุนออวี่ไว้ทำให้ชีวิตที่มีความหมายขึ้นมาอีกครั้งเพลิงอชียนชีวะกล่าวฉินหลังก็ยิ้มแล้วก็ไม่พูดคำพูดเกรงใจอีกเหลิงอชียนชีวะทำเรื่องตรงไปตรงมาความเป็นพี่น้องก็ไม่ได้จอมปลอมที่เขาพูดก็ออกมาจากใจเขาแต่ฉินหลังแปลกใจเล็กน้อยว่าพี่เหลิงอมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ที่วิลล่าจื่อเจาวินเมื่อวานแม้แต่จงจิ๋วเจินก็ไล่ไม่ทันแต่ฝั่งนั้นไม่พูดเขาเองก็ไม่ถามมีเรื่องหนึ่งเกรงว่าเองจะยังไม่รู้นะไอ้น้องฉินเหลิงอเซียนชีวะถามเรื่องอะไรรีพี่ว่ามาฉินหลังก็สงสัยห่วง5 น.โจเป็นคนของสำนักหมิงเราเป็นสิทธิทรยศของสำนักหมิงเราเหลิงอชียนชีวะพูดช้าสำนักหมิงหรือคุณนา5 น.โจหรือฉินหลังผงะดูเหมือนนะว่าสำนักหมิงจะเป็นสำนักหนึ่งส่วนคุณอา5 น.โจก็เป็นสิทธิ์ในนั้นหรือใช่แล้วเขาทรยศสำนักไปแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นห่วง5 น.โจจริงๆก่อนหน้านี้เขามีชื่อว่าฮูทียอรอเสี่ยวไม่มีตำแหน่งสูงอะไรต่อมาทำผิดกฎสำนักแล้วไปเข้ากับหอการค้าเทียนอิงคนนี้ติดการพนันงอมแงมเพื่อการพนันสามารถขายลูกเมียตนเองได้ทำให้คนอื่นขาเอื้อมระอาต่อมาไม่รู้ว่าสำนักหมอผีไปติดต่อกับเขาอย่างไรดึงเขามาเป็นพวกด้วยไอ้ชูทียอรอเสี่ยว
ไม่สิห่วงห้านอโจทำผิดซ้ำซากไม่ต้องไปเสียใจกับมันหรอกเหลิงอชียนชีวะเล่าที่มาของห่วงห้านอโจคงจะไม่อยากให้ฉินหลังเสียใจกับเรื่องนี้ห่วงเกอก็น่าสงสารอยู่ฉินหลังถอนหายใจไม่คิดว่าคุณอาฮานโจที่มีแต่ความทรงจำที่ดีจะเป็นคนเละเทะเช่นนี้บทที่507พ่อบุญธรรมข้ามาแล้วพี่เหลิงอวันนี้ผมต้องจัดการอะไรสักเรื่องทั้งสองคนคุยกันไปฉินหลังก็นึกถึงหวังเฉินขึ้นมาตระกูลเมื่องอโอหังตอนนี้น่าจะก่อความวุ่นวายในโรงพักแล้วภายใต้คำถามของเหลิงอชียนชีวะฉินหลังก็เล่าเรื่องที่ประสบมาเมื่อคืนให้ฟังไปเหลิงอชียนชีวะก็ขมวดคิ้วพูดว่าไอ้เมื่องอเหมิงมันบ้าจริงๆอาศัยมีเบื้องหลังแล้วจะทำอะไรก็ได้เองวางใจเถอะเรื่องนี้เดี๋ยวพี่จัดการให้2 วันนี้เองรอไปก่อนดูเหมือนนะว่าเหลิงเซียนชีวะจะโกรธมากและไม่กลัวพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของตระกูลงอเมื่องอเลยติ้งในตอนนั้นเองโทรศัพท์ขิงฉินหลังก็สั่นเขาหยิบขึ้นมาฟังก็เป็นเสียงของจงจิ๋วเจินไอ้น้องฉินเซินซานพาคนมาล้อมอู่หอย่งแล้วหลังจากที่เมื่อวานฉินหลังได้รับข่าวของอู่หอย่งก็รีบส่งข่าวทางโทรศัพท์ไปให้ตระกูลจงอู่หอย่งก็ระวังตัวได้หนีจากบ้านวิลล่าริมน้ำมาที่เรือสำราญแล้วเพื่อจะเดินทางไปญี่ปุ่นตอนที่ฉินหลังเดินทางไปถึงบนแม่น้ำก็เห็นอู่หอย่งถูกมัดไว้บนเรือสำราญแล้วแม่น้ำกว้างใหญ่แต่ไม่มีทางให้อู่หอย่งไปเรือ300 กว่าลำปิดแม่น้ำไว้หมดแล้วก็บีบอู่หอย่งเข้าไปในช่องแคบจากนั้นยอดฝีมือของตระกูลจงก็ขึ้นเรือหลังจากสังหารลูกน้องของหอการค้าเทียนอิงแล้วก็มาล้อมพวกอู่หอย่งทั้ง3บนดาดฟ้าไม่มีทางหนีแล้วอู่หอย่งเคยนำคนไปตามฆ่าฉินหลังดังนั้นจงเล่นซานเชื่อว่าฉินหลังน่าจะอยากจัดการฝั่งตรงข้ามด้วยมือของตนเองมากกว่าคุณฉินครับพวกอู่หอย่งมันปลอมตัวหนีสุดท้ายถูกพวกเราพบตัวเข้าฉินหลังเพิ่งขึ้นเรือของตระกูลจงมาจงเซินซานก็วิ่งมารายงานพวกมันฆ่าคนของเราไป7 ถึง 8 คนพวกเราก็แทงลูกน้องคนสนิทมันไปหลายคนข้างกายมันเหลือเพียง3 คนแล้วตรวจสอบบนเรือแล้วก็ไม่มีระเบิดเขาก็ถามออกไปพวกคุณคิดว่าจะจัดการพวกมันอย่างไรยิ่งกราดเลยไหมมีคอนะมีเรือมากมายปืนฉมวกยิงปลาคนละอันก็พอทำให้อู่หอย่งมันตายไร้ที่ฝังแล้วไม่ต้องหรอกผมจะดูความเก่งของพวกนั้นฉินหลังยิ้มจงเซินซานทำให้เรื่องมันใหญ่มากแต่ก็มีเหตุผลของเขาหอการค้าเทียนอิงเป็นสำนักลับๆจงเล่นซานก็ไม่มองเป็นเรื่องเล่นๆแน่ในตอนนั้นเสียงของอู่หอย่งก็ดังเข้ามาฉินหลังขอคุยด้วยหน่อยในน้ำเสียงนั้นมีความสับสนเล็กน้อยฉินหลังขึ้นเรือไปผ่านฝูงชนแล้วมองอู่หอย่งยิ้มหัวหน้าอู่คุณต้องการเงิน700 ล้านหยวนหรือฉินหลังบอกราคาของคุณมาอู่หอย่งอยู่ภายใต้การเล็งของปืนฉมวกยิงปลาแล้วขยับเท้ามองฉินหลังราคาให้ผมออกไปจากที่นี่อย่างมีชีวิตรอดหอการค้าเทียนอิงถูกพวกเราทำลายล้างหมดแล้วเมื่องอเหมิงก็จบเหแล้วตอนนี้คุณโดดเดี่ยวแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วสายตาของฉินหลังก็สาดประกายออกมาคุณยังมีราคาให้รอดชีวิตอีกหรือได้ยินฉินหลังว่าดังนั้นอู่หอย่งก็ตัวสั้นผลงานที่สร้างมาทั้งชีวิตเพราะไปหาเรื่องฉินหลังเลยสูญสิ้นเสียทุกอย่างเขาอยากจะบีบคอฉินหลังให้ตายแต่ในใจก็รู้ดีฉินหลังเป็นยอดฝีมือที่ถ่อมตัวเก็บตัวเงียบไม่บอกใครว่าเก่งความเป็นตายของตนเองถูกควบคุมไว้แล้วไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องรอดกลับไปญี่ปุ่นเพื่อไปพบคนระดับสูงสำนักหมอผีเรื่องทุกอย่างก็จะมีวิธีแก้เองพอนึกถึงจุดนี้เขาก็พูดว่าเรื่องนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงคุณแค่บอกความต้องการมาก็พอผมรู้ว่าผมทำร้ายคุณอยากจะให้คุณตายแล้วคุณก็โกรธผมมากแต่ถ้าฆ่าผมให้ตายในดาบเดียวเลยก็จะคลายแค้นให้คนเท่านั้นไม่มีผลดีอะไรกับคุณเลยไม่สู้ให้ทางรอดแก่ผมเพื่อที่จะได้หาสิ่งดีมาให้คุณอู่หอย่งพูดหวานล้อมกลายเป็นนักวิจารณ์เหมือนกับเมื่องอเหมิงฉินหลังตอบอย่างไม่เกรงใจว่าโทษทีนะผมไม่ต้องสิ่งดีๆอะไรแค่อยากเห็นคุณตายเท่านั้นพอฉินหลังโตแล้วทำตัวเป็นผู้ใหญ่หน่อยได้ไหมคุณต้องการเงินไม่ใช่หรือผมสามารถตอบสนองคุณได้อู่หอย่งพูดดีกว่าการตายของผมไม่มีความหมายอะไรกับคุณเลยผมคิดว่ามันมีความหมายก็พอแล้วฉินหลังบีบอู่หอย่งเข้าไปเรื่อยๆถ้าไม่ฆ่าคุณอนาคตก็ไม่มีใครรู้ว่าคุณจะไม่มาตามรังควานผมบ้านผมรถผมแล้วยังทรัพย์สินของหอการค้าเทียนอิงทั้งหมดผมยกให้คุณหมดเลยอู่หอย่งยังโยนบัตรเครดิตธนาคารให้ฉินหลังอีกในนั้นมี3,000 ล้านคุณเอาไปให้หมดเลยของพวกนี้จะให้ผมหรือไม่คุณก็ไปด้วยไม่ได้อยู่แล้วฉินหลังหยิบบัตรขึ้นมาเล่นดังนั้นมันไม่มีความหมายอะไรเลยต่อให้เงินมากแค่ไหนข้อดีมากแค่ไหนตอนที่อู่หอย่งจับตัวสังเซินเพื่อข่มขู่ฉินหลังนั้นก็ได้ตัดสินชะตาชีวิตของอู่หอย่งแล้วเพราะว่าวันนี้ได้จับตัวสังเซินได้วันพรุ่งนี้ก็สามารถจับตัวจงยู่ได้พวกเขาทำอะไรออกมาได้หมดฉินหลังคุณมันหัวแข็งไม่รู้จักความหวังดีของคนอื่นอู่หอย่งก็ตวาดใส่ฉินหลังใช่ตอนนี้คุณอยู่เหนือผมคุณมีโอกาสฆ่าผมแต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะสามารถแบกกลับผลที่ตามมาได้อู่หอย่งเผยไพ่ใบสุดท้ายผมจะบอกให้นะนอกจากผมจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสำนักแพทย์เลือดผีแล้วผมยังเป็นลูกบุญธรรมของคุณเสี่ยวเฉาเวินประธานของสำนักหมอผีถ้าคุณฆ่าผมสำนักหมอผีจะมาคิดบัญชีกับคุณและพลังของสำนักหมอผีไม่ใช่คุณจะใต้ทานมันได้เสี่ยวเฉาเวินงั้นหรืออะไรกันวะโหดมากหรือไงฉินหลังก็ไม่อะไรแล้วยิ้มเล็กๆบางอาจน่าจะมาดูถูกพ่อบุญธรรมของผมไม่ได้อู่หอย่งตะโกนตวาดเหนือฟ้ายังมีฟ้าพอวะฉินหลังไม่พูดมากฝ่ามือซัดเข้าไปที่ใบหน้าอู่หอย่งเสียงดังดีอู่หอย่งร้องเจ็บปากก็มีเลือดไหลออกมาคุณกล้าลงมือกับผมหรืออู่หอย่งทั้งโกรธทั้งกลัวคุณไม่กลัวผลที่ตามมาจริงหรือสมองคุณป่วยหรือไงกันฉินหลังยิ้มแย่จะตายอยู่แล้วยังปากดีอีกคุณเก่งมากหรือไงคิดจะเอาชีวิตผมก็เหลือไว้ให้คุณฉลองปีใหม่เอา
ไหมอฉินหลังไม่รอให้อู่หอย่งลุกขึ้นมาก็เอาเท้าถีบลงไปให้อู่หอย่งนอนเป็นหมาตายที่พื้นอู่หอย่งโมโหพูดว่าเบื้องหลังผมมีสำนักหมอผีถ้าทำอะไรผมไปไม่กลัวพวกเขามาตามเอาเรื่องหรือไงพอได้ยินเสี่ยวชอวนของสำนักหมอผีฉินหลังก็ไม่มีการตอบสนองใดๆแต่จงเซนซานนั้นตากระตุกประธานเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งของสำนักหมอผีมีสายเลือดกษัตริย์เป็นหนึ่งใน10 ยอดนักดาบของญี่ปุ่นวิชาดาบสูงส่งได้รับการเคารพมีลูกศิษย์มากมายหนึ่งในนั้นมีสิทธิ์เข้าสู่ขั้นแดนเสวียนคนธรรมดาไม่อยากไปหาเรื่องไม่เช่นนั้นจะเหมือนไปยุ่งกับรังต่อจะนำพามาซึ่งอันตรายถึงชีวิตเขาสงสัยมากกว่าทำไมอู่หอย่งและเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งไปรู้จักกันได้กลัวหรือกลัวว่าพวกคุณจะไม่มาตามมาหาเรื่องเสียมากกว่าฉินหลังยื่นมือขวาไปมา1 คนฆ่า1 คนมา2 คนก็ฆ่า2 คนพ่อบุญธรรมของคุณมาก็เหมือนกันเขาหยิบมีดมาจากมือของจงเส้นซานตามฆ่าผมหลายครั้งแล้วยังจะเอาผู้หญิงมาข่มขู่อีกคุณคิดว่าจะยังปล่อยคุณไปอีกงั้นหรือในตอนนี้ความอาฆาตพุ่งเข้าเต็มตัวฉินหลังไม่ต้องถึงอู่หอย่งจงเล่นซานเองก็ยังรู้สึกขนลุกตอนนี้อู่หอย่งหูกระตุกเบาๆจากนั้นก็ถอดที่อุดหูออกแล้วหยิบโทรศัพท์มากดปุ่มลัดพ่อบุญธรรมผมอยากคุยกับคุณเขามองพลังอาฆาตของฉินหลังก็เลยรีบหยิบยันช่วยชีวิตใบสุดท้ายออกมาฉินหลังมองไปทางโทรศัพท์ของอู่หอย่งได้ยินเสียงแหบๆส่งออกมาไอ้เด็กในสายฝั่งนั้นฟังให้ดีนะบทที่508เมียดีแม่ดีผมก็คือเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งของสำนักหมอผีอู่หอย่งเป็นลูกบุญธรรมของผมเองเขากตัญญูต่อผมมากใครทำร้ายอู่หอย่งก็เท่ากับทำร้ายผมจะไม่ยอมแน่ๆถ้าคุณรู้ความร้ายกาจของสำนักหมอผีแล้วก็ปล่อยตัวหอย่งเสียแล้วรีบคุกเข่าขอโทษไม่เช่นนั้นเสียงของเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งต่ำลงผมจะออกจากญี่ปุ่นแล้วเข้าไปประเทศจีนเด็ดหัวของคุณเสียเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งงั้นหรือฉินหลังก็หัวเราะคุณเป็นตัวอะไรกันลองเทียบดูว่าถ้าผมไปยังญี่ปุ่นแล้วข้าคุณยกครัวดูสิเพราะว่าผมจะทำอะไรก็จำเป็นต้องอธิบายให้คุณฟังบัดซบอีกฝั่งของสายโทรศัพท์มีเสียงของเสี่ยวชอวนอู่เฉิงตะโกนเสียงต่ำกูเป็นถึงหนึ่งในยอดฝีมือดาบของญี่ปุ่นที่มีชื่อเสียงสำนักหมอผีของเราแพร่ขยายไปทั่วสารทิศถึงกล้ามาดูถูกกูไม่อยากมีชีวิตแล้วหรือไงอย่ามาเล่นแง่กับกูจะเตือนมึงให้นะรีบปล่อยอู่หอย่งเสียไม่เช่นนั้นครอบครัวจึงตระกูลถึงก็ยากที่จะรอดพ้นการสังหารของสำนักหมอผีไปได้ถึงฟังชัดเจนแล้วใช่ไหมเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งสั่งสอนฉินหลังราวกับอยู่เหนือกว่ามองดูถูกฉินหลังอย่างลึกๆอ๋อเหรอฉินหลังยังคงนิ่งๆคนจีนอย่างพวกเรารักษาคำพูดคุณอย่าผิดคำแล้วกันจะต้องเข้ามาที่ประเทศจีนให้ได้พูดจบมือก็จับดาบมันแล้วคออู่หอย่งไปนี่ถึงไอ้เฮียเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งตะโกนร้องหอย่งอ่างไอ้ฉินหลังแต่บัดนี้เป็นต้นไปถึงจะเป็นศัตรูตัวฉกาจของสำนักหมอผีถึงก็รอเถอะหลังจากนี้1 สัปดาห์เสี่ยวชอวนอู่เจิ้งโมโหพูดฉินหลังไม่ได้สนใจการข่มขู่ของเสี่ยวชอวนอู่เจิ้งเลยต่อให้เป็นเทวดามาเขาก็ไม่กลัวเพราะตั้งแต่ที่เกิดเรื่องจับตัวสางเซินนั้นฉินหลังก็รู้ว่าอู่หอย่งจะต้องตายไม่เช่นนั้นคนรอบกายก็จะถูกพวกหอการค้าเทียนอิงกัดตายสักวันพอจัดการอู่หอย่งแล้วฉินหลังก็เอาเรื่องที่เหลือให้จงเซินซานจัดการตนเองก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านแล้วก็ถือโอกาสเปลี่ยนเตียงนอนของตนเองใหม่ด้วยการบุกล้อมหอการค้าเทียนอิงครั้งนี้ฉินหลังพบว่าอิงจึงหลิงไม่รู้ว่าหายไปไหนคำพูดของเธอจะเชื่อถือได้ไหมนะฉินหลังครุ่นคิดนี่เป็นยาจีนที่ผมต้มดีต่ออาการบาดเจ็บมากจูงยู่รีบตามมาถึงเห็นฉินหลังโทรมไปมากในใจก็เป็นห่วงถ้วยยาจีนอุ่นๆยื่นมาตรงหน้าฉินหลังยิ้มพูดว่ายู่ผมรู้สึกว่านับวันคุณยิ่งเหมือนภรรยาเข้าไปทุกวันจงยู่หน้าแดงปากดีจริงนะครั้งนี้ช่วยเพื่อนสนิทฉันได้ฉันต้องขอบคุณซูเปอร์ฮีโร่ของฉันเสียหน่อยนะสิเนี่ยมารีบดื่มเข้าไปฉินหลังดันออกไปเบาๆยู่ผมไม่ดื่มผมแข็งแรงดีคุณจะขอบคุณก็จะดูเกรงใจกันเกินไปต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟผมก็จะทำให้คุณได้ใช่ไหมละทั้งสองยิ้มให้กันผ่านความยากลำบากมากันเยอะถึงได้มีความสุขในวันนี้เพียงแต่จงยู่รู้สึกว่าตอนนี้ฉินหลังพูดเล่นเกินไปบุกน้ำลุยไฟคำพวกนี้ไม่ควรใช้มันเพราะว่าพวกเขาไม่ต้องการคำพูดพวกนี้มาเสริมพวกเขาเดิมทีก็เป็นเช่นนี้พอพูดออกมาก็เลยดูแปลกหูไม่ได้ต้องดื่มจงยู่ก็ยังยกถ้วยยาขึ้นไม่ยอมวางลงไอหอยำจงยู่ยานี้ทั้งร้อนทั้งขมผมไม่ดื่มแล้วอีกอย่างอาการผมไม่ต้องการยาแล้วตัวผมเองก็เป็นยาพูดไปฉินหลังก็เอามือไปลูบหัวของจงยู่ไม่ร้อนแล้วฉินหลังฉันลดอุณหภูมิมันแล้วจงยู่ต่อไปแล้วก็ปัดมือออกตรงนั้นมีลูกอมเรื่องขมฉันก็แก้ปัญหาแล้วดื่มยานี้ไปก็ไปกินลูกผมแล้วก็จะไม่ขมในสายตาของจงยู่ฉินหลังที่ไปมีเรื่องมากมายที่ด้านนอกก็เป็นเหมือนเด็กคนหนึ่งที่ถูกเธอตามใจอุณหภูมิกำลังดีรีบดื่มเสียจงยู่พูดยิ้มฉินหลังไหลตกเดียวนะผมไม่อยากดื่มไม่ได้หรือแค่ถ้วยเดียวดื่มถ้วยเดียวไม่ได้หรือไงจงยู่เม้มปากวันเธอสวมกางเกงยืนตัวเล็กด้านบนเป็นเสื้อได้ถูกสีเหลืองอ่อนประดับให้ร่างกายเธอสัดสวยเหลือขนาทั้งผอมสวยทั้งเซ็กซี่เส้นผมมีกลิ่นหอมส่งออกมายิ่งทำให้คนที่มองมีความสุขเถียงสู้จงยู่ไม่ได้ฉินหลังก็ได้แต่ถอนหายใจขมวดคิ้วเบ้หน้าหยิบถ้วยยามาดื่มลงไปจงยู่ก็นิ่งเงียบไปดวงตาจ้องมองไปมองหน้าฉินหลังด้วยความคลั่งรักยาถูกดื่มลงไปเร็วมากฉินหลังจับท้องแล้ววางถ้วยยาลงบนโต๊ะดื่มหมดเสียทีลูกผมละพูดไปแล้วก็ยื่นมือออกไปเพื่อจะขอลูกผมจงยู่เม้มปากสะบัดผมแล้วก็ยิ้มก้มหน้าค่อยๆแกะลูกอมจากนั้นหยิบออกมาค่อยใส่ปากฉินหลังไปฉินหลังก็งับเอาลูกอมรสนมยี่ห้อกระต่ายขาวจนเกือบจะกัดนิ้วมือขาวๆต่างหยกของจงยู่เข้าไปด้วยนายทำอะไรเนี่ยจงยู่รีบดึงมือออกแล้วก้มหน้ายิ้มเห็นผู้หญิงมาปรนนิบัติต่อตนเองเช่นนี้ฉินหลังก็พูดขึ้นว่ายู่คุณยังคิดว่าผมเป็นเด็กอยู่อีกหรือ
ฉินหลางก็พูดไปเคี้ยวลูบผมไปใบหน้ามีแต่ความพอใจทำให้รอยยิ้มของจงยู่มีความสุขเป็นพิเศษจงยู่ต่อไปคุณจะต้องเป็นภรรยาและแม่ที่ดีแน่ๆปรนนิบัติสามีสั่งสอนลูกเรื่องภายในภายนอกทั้งหมดทั้งมวลคุณจัดการหมดฉินหลางกล่าวฉันต้องไปทำอะไรเรื่องภายนอกภายในด้วยคุณทำงานไม่เป็นหรือไงจงยู่มาลูบดั้งของฉินหลางแล้วพูดออดอ้อนภายในเสื้อสีเหลืองก็มีอะไรกระเพื่อมผอมทำเป็นอยู่แล้วฉินหลางเริ่มหายใจเร็วเกลียดจงยู่ก็เหมือนจะติดทันแล้วก็หน้าแดงร่างกายคุณหายวนะเพิ่งได้รับบาดเจ็บเสียงของจงยู่เบาจนแทบไม่ได้ยินไม่มีปัญญาแน่นอนริมฝีปากของฉันหลังก็ไปจูบเธอช่วงเวลาของทั้งสองคนมันมีน้อยไม่ทันไรก็สว่างแล้วตอนเช้าจงยู่ก็ไม่ได้รอฉินหลังตื่นตนเองก็ออกไปข้างนอกเพื่อซื้ออาหารเช้าส่วนฉินหลังตื่นมาก็หยิบโทรศัพท์ของจงยู่เปิดดูรูปต่างๆมีรูปที่จงยู่เซลฟี่มากมายสวยๆทุกรูปตนเองไปแอบดูโทรศัพท์ของจงยู่พอเธอกลับมาจะไม่พอใจเอานะเนี่ยฉินหลังก็ยังคงเปิดดูรูปไปหนึ่งในนั้นมีรูปวิวทิวทัศน์ช่วงเวลาไม่นานมานี้เทคนิคการถ่ายของจงยู่ไม่ธรรมดาเลยดูไปสายตาของฉินหลังก็นิ่งไปในรูปมีคนที่ไม่เคยเห็นในตอนนั้นจงยู่ก็เปิดประตูพุ่งเข้ามาในมือถืออาหารเช้าฉินหลังตื่นเร็วมีของอร่อยเต็มเลยแต่ตอนที่เธอหันหน้ายิ้มไปก็เห็นฉินหลังคิ้วขมวดใบหน้าเคร่งขรึมแถมยังโกรธนิดด้วยเป็นอะไรไปหรือฉินหลังจงยู่ก็เดินเข้าไปเห็นรูปหนึ่งในโทรศัพท์ของเธอแล้วก็อึ้งในรูปเป็นวิวทิวทัศน์ที่หนึ่งในนั้นมีคนเดินมาหลายคนและหนึ่งในนั้นมีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังกอดกันใบหน้าสามารถมองได้ชัดเจนเป็นชายหญิงวัยกลางคนแต่กอดกันอย่างสนิทสนมความสุขจากสายตาที่ส่งออกมาก็สามารถมองออกได้อย่างชัดเจนและผู้หญิงในรูปก็คือแม่ของหวงเกอเทียนเสี่ยวเอ๋อสมัยมหาลัยฉินหลังก็เคยพบเทียนเสี่ยวเอ๋อในความทรงจำไม่เรื่องดีและเรื่องไม่ดีกับเธอครั้งก่อนที่วิลล่าจือจอวูนอพวกรูมเมทของเขาก็เห็นเทียนเสี่ยวเอ๋อเพียงแต่แค่ทักทายแล้วแยกย้ายไปเทียนเสี่ยวเอ๋อดูแลตัวเองดีเบ้าหน้าก็สวยเพียงแต่ในอ้อมกอดของเธอนั้นไม่ใช่ห่วงห้านอโจแต่เป็นชายอีกคนที่ไม่รู้จักบทที่509กิเลนหยกที่แตกห่วงห้านอโจเพิ่งบรรจุศพยังไม่ได้ฝังศพเลยเทียนเสี่ยวเอ๋อก็ไปเล่นชู้กับชายคนอื่นแล้วสายตาของฉีนอหลังเริ่มเดือดเพราะโมโหเขาได้ยินหวงเกอบอกว่าเทียนเสี่ยวเอ๋อและห่วงห้านอโจมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไรนักครั้งก่อนไปวิลล่าจือจอวูนอก็ไปถึงแล้วก็กลับฉินหลังกลับจดจำใบหน้าของเธอได้ไม่ลืมแต่ก็ยังคิดไม่ถึงว่าเธอจะหักหลังห่วงห้านอโจเดิมทีเรื่องของคนอื่นแบบนี้ฉินหลังจะไม่อยากไปสนใจแต่พอเห็นเข้าก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่จากที่กอดกันก็เห็นว่าทั้งสองไม่ได้พบกันครั้งแรกไม่ใช่ความรู้สึกอ่อนโยนที่มีให้กันครั้งแรกฉินหลังเขย่าโทรศัพท์ถามจงยู่รูปนี้คุณเป็นคนถ่ายหรือใช่นะสิฉันรู้ว่าคุณบาดเจ็บบ่ายเมื่อวานก็เลยขึ้นเขาไปเก็บยาแถวนี้จงยู่พูดกับพริบตาตอบกลับไปฉันเห็นบริเวณนั้นมีสมุนไพรที่สามารถรักษาบาดแผลภายนอกได้ก็เลยไปเก็บมาพอเก็บเสร็จแล้วก็เห็นว่าวิวมันสวยดีก็เลยถ่ายรูปกลับมาด้วยเธอถามอย่างสงสัยทำไมหรือรูปนั้นมันเป็นอะไรหรือเปล่าถ่ายได้สวยดีฉินหลังเอารูปของเทียนเสี่ยวเอ๋อส่งมายังโทรศัพท์ของตนเองจากนั้นก็พูดยิ้มกับจงยู่ว่าโอเคพวกเรากินข้าวเถอะจงยู่พยักหน้าปะเธอยกอาหารเช้าเข้ามาใบหน้าผมเรียวสวยสอแงอาหารที่เลือกก็สดใหม่แล้วยังมีสรรพคุณบำรุงร่างกายจงยู่ละเอียดละออเช่นนี้เสมอฉินหลังตระกูลเมื่องอไม่ได้เป็นตระกูลเล็กๆที่ไหนนะคุณไปหาเรื่องเช่นนั้นเดี๋ยวมีภัยสายตาของจงยู่ดูเป็นห่วงทำไมไม่คิดเพื่อนฉันด้วยถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาฉันจะทำอย่างไรฉินหลังฉันอยากจะออกไปอยู่อย่างสงบออกไปจากการฆ่าฟันพวกนี้ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ฉินหลังยิ้มตบหน้าอกตนเองจงยู่ใช้สายตาอ่อนโยนมองฉินหลังคุณตาของฉันบอกว่าเมื่องอชิงออวี่ไปหาเขาหวังว่าเขาจะลงมือแทนตระกูลเมื่องอจะต้องไม่เป็นผลดีต่อคุณแน่ปากของจงยู่กระตุกแต่ก็ไม่อยากพูดคำว่าตายออกมาคุณตาของฉันก็เลยแกล้งโง่ไปเสนอ3 ข้อเสนอไปต้องเป็นเงินสด300 ล้านเอาโรงแรมซีแล้วก็ที่ดินเปล่าในเมืองเย็นจีนไม่คิดว่าพึ่งชิงออวี่จะรับปากเลยทันทีแต่คุณตาของฉันไม่ได้รับตอบรับไปเลยให้ฉันมาถามคุณว่าจะรับมืออย่างไรมันนี่นะไอ้โง่เมื่องอชิงออวี่นี่ผมเป็นถึงหลานเขยของคุณท่านจงใครเขาจะขายหลานเขยตัวเองกันฮ่าแต่ทำไมเขาถูกปล่อยตัวออกมาเร็วหวังเฉินก็ไม่ใช่เล่นๆนะฉินหลังสงสัยเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆวันนั้นตระกูลเมื่องอยิงปืนมาทางผมดูถูกเหยียดหยามผมสารพัดผมคิดว่าพวกมันยังได้รับกรรมไม่สะสมฉินหลังกล่าวเช่นนั้นก็ขอให้คุณท่านจงรวยให้คุณท่านจงรับค่าจ้างมาเลยตอบรับไปเลยเพื่อหลอกซื้อใจมันฉินหลังจะกระทืบเมื่องอเหมิงให้ตายคาตีนมันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวแต่ที่พวกตระกูลเมื่องอยังรอดมาได้นั้นก็จะไม่พ้นไม่กี่วันนี้แล้วทำไมท่านจงไม่โทรหาผมโดยตรงเลยจะอ้อมต้อมทำไมกันฉินหลังถามคุณตาอาจจะไม่สะดวกกำลังของตระกูลเมื่องอจะดูถูกไม่ได้แต่คุณตาบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรเขาจะช่วยเหลือแน่นอนฉินหลังพยักหน้าตอนเย็นจงยู่ออกไปซื้อกำข้าวด้านนอกฉินหลังก็เดินลมปราณฟื้นพลังอยู่ที่บ้านในตอนนั้นเสียงโทรศัพท์ของจงยู่ก็ดังขึ้นฉินหลังเมื่อครู่ฉันเห็นคนสะพายกระเป๋าคนหนึ่งฉันชนเขาแล้วกระเป๋ามันหล่นพื้นของด้านในมันแต่เขาเปิดมันออกเป็นกิเลนหยกตัวหนึ่งเขาจะให้ฉันชดใช้300,000ฉินหลังขมวดคิ้วเบารู้สึกว่าจงยู่จะถูกพวกต้มตู้นอเสียแล้วแกล้งทำให้ของเสียหายเพื่อเอาเงินจงยู่พูดจากฝั่งนั้นเขายังได้เอาใบเสร็จการซื้อกินเลนหยกออกมาให้ดูด้วยแล้วยังลากฉันไปร้านขายหยกเพื่อคุยด้วยตอนนี้พนักงานในร้านยืนยันว่าเขาเพิ่งที่ออกิเลนหยกไปเมื่อเข้าตอนที่ซื้อไปยังสมบูรณ์ดี
ฉินหลังครุ่นคิดถ้าร้านหยกนั้นสร้างเรื่องขึ้นมาเขาจะไปพังร้านมันเสียหลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงฉินหลังก็มาปรากฏที่ร้านหยกเฟยหลงฉินหลังที่เพิ่งเดินเข้าร้านขายหยกเป็นครั้งแรกก็เห็นว่าร้านนี้มี2ชั้นกว้าง 2,000 ตารางเมตรรอบๆเครื่องหยกและหินหยกที่ยังไม่ได้แกะเต็มไปด้วยพอมองจำนวนและคนงานเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเท่าแก่คงจะมีทรัพย์สินเป็นพันล้านแต่ฉินหลังก็ไม่ได้สนใจความรวยของเท่าแก่พอเดินเข้าไปก็มองหาจงยู่ไม่นานเขาก็มองเห็นจงยู่ที่กำลังถือตะกร้าผักจงยู่ถูกล้อมไว้ในกลุ่มคนหลายคนหัวหน้าก็คือผู้หญิงวัยกลางคนอายุ40 กว่าปีใส่เงินใส่ทองเต็มตัวจมูกโด่งดูปากร้ายๆดูแล้วไม่น่าจะคุยง่ายจงยู่อย่าเพิ่งรีบร้อนฉินหลังวิ่งเข้าไปแล้วแยกคนที่มุงอยู่แล้วจับแขนจงยู่พูดว่าเรื่องนี้ให้ผมจัดการเองฉินหลังคุณมาแล้วหรือจงยู่จับฉินหลังแล้วพูดอย่างกังวลว่าคุณอย่าเพิ่งโมโหนะทำของเขาเสียหายก็ชดใช้แล้วกันแต่ว่าฉันแค่เดินเฉียดไหล่เธอไปเท่านั้นถูกแค่มุมเดียวของกระเป๋าแต่ไม่ได้ออกแรงอะไรเลยจงยู่รู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่ก็ได้แต่พูดเธอเตรียมยอมรับความซวยแล้วมันตกลงมาเองจริงๆเถอะจงยู่เดี๋ยวผมจัดการเองฉินหลังยิ้มตบไหล่จงยู่คุณไปพักก่อนคุณเป็นใครเป็นสามีเธอหรือหญิงวัยกลางคนส่งเสียงไม่พอใจคุณมาก็ดีภรรยาของคุณทำกิเลนหยกฉันแตกแล้วไม่มีเงินชดใช้คุณไปเอาเงินมาให้แทนเธอเลยไม่เช่นนั้นฉันจะโทรหาตำรวจให้มาจับพวกคุณไปฉันก็ไม่ได้เป็นคนมั่วกิเลนหยกซื้อมาเท่าไรพวกคุณก็ชดใช้เท่านั้นเธอเอาใบเสร็จการซื้อมาวางตรงหน้าฉินหลังมองไปราคา300,000พอดิบพอดีเพิ่งซื้อมาได้ไหมนานวางใจเถอะถ้าพวกเราทำเสียหายเองผมจะชดใช้แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับภรรยาผมเลยก็อย่าคิดจะได้เงินสักแดงเดียวฉินหลังเปิดกระเป๋าเป้นั่นออกด้านในเป็นเศษหยกที่แตกจริงๆดูรอยแต่ก็มองยากว่าแตกนานหรือยังแต่คุณภาพถือว่าเป็นของอย่างดีเลยทีเดียวกิเลนหยกเช่นนี้ราคา300,000ก็ถูกต้องแล้วหมายความว่าอย่างไรกันหญิงวัยกลางคนตวาดด้วยความโมโหทำไมมาว่าฉันโกงทั้งหยกนี่ใบเสร็จนี่คุณตาบอดมองไม่เห็นหรือไงฉันเพิ่งซื้อไปจากที่นี่ยังไม่ถึงชั่วโมงก็แตกแล้วถ้าไม่ใช่ภรรยาคุณทำมันแตกหรือว่าฉันจะสมองเบลอทุกมันแตกเองละถ้าไม่เชื่อฉันก็ไปถามคุณผู้หญิงในร้านดูสิว่าฉันได้ซื้อที่นี่หรือไม่ยังมีลูกค้าคนอื่นๆด้วยพวกเขาก็เห็นฉันซื้อกิเลนหยกนี่คุณอยากจะโมเมก็บอกมาอย่ามาพูดปั่นประสาทฉันหญิงวัยกลางคนโมโหมากสรุปว่าวันนี้คุณต้องจัดการให้ฉันฉินหลังหยิบโทรศัพท์มาอยากจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ300,000ฉันชดใช้ให้ในตอนนั้นเองก็มีเสียงใหญ่ๆส่งเข้ามาฉินหลังและคนอื่นๆหันไปมองเห็นเทียนเสี่ยวและชายหญิงหลายคนเดินเข้ามาหนึ่งในนั้นก็คือชายคนในรูปที่ฉินหลังเห็นเท่าแก่เห็นชายวัยกลางคนปรากฏตัวพนักงานและยามในร้านก็ทำความเคารพชายวัยกลางคนไม่ได้ส่งเสียงอะไรพยักหน้าตอบรับเบาๆเพื่อเป็นการตอบรับเขาทำท่าวางมากอยู่เบื้องบนราวกับคนในร้านไม่คู่ควรอยู่ในสายตาของเขาฉินหลังหยีตารู้สึกไม่ค่อยดีกับไอ้ชายคนนี้เสียเท่าไหร่บทที่510ฉันจ่ายเอง300,000น้าเสถียรดินหลังเห็นสายตาของเทียนเสี่ยวเอามาหยุดที่ตัวเขาก็เลยเรียกเป็นมารยาทในใจฉินหลังติดกับเธอเช่นนี้แต่จริงๆแล้วก็เย็นชาอยู่มากจริงๆแล้วเขาอยากจะพูดว่าให้เธอทำใจกับการจากไปของสามีด้วยแต่ในหัวเขาก็คิดถึงรูปภาพนั้นที่เห็นในใจก็ยิ่งเย็นชากว่าเติมบนใบหน้าของเทียนเสี่ยวไม่มีความเสียใจเลยแม้แต่น้อยพอเห็นฉินหลังก็อึ้งแล้วก็พูดว่าเด็กคนนี้ฉันรู้จักเอาเถอะพวกคุณก็อย่าทะเลาะกันเลยเงิน300,000เดี๋ยวฉันจ่ายเองเทียนเสี่ยวพูดไปแล้วก็เขียนเช็คเงินสดยื่นให้หญิงวัยกลางคนคนนั้นเอาไปแล้วไปเสียหญิงวัยกลางคนก็เสียไม่มีเท่าแก่รวยจริงๆขอบคุณมากจริงๆเทียนเสี่ยวพยักหน้าสายตานิ่งๆแล้วหันไปพูดกับฉินหลังว่าพวกนายบ้าไปแล้วหรือเปล่าของสำคัญแพงขนาดนี้ยังกล้ามาแตะต้องอย่าพูดว่าจะโกงอะไรเลยกิเลนหยกนี้ฉันเห็นเธอมาซื้อเองตอนบ่ายฉันอยู่พวกคุณก็เป็นคอนมีการศึกแล้วจะทำอะไรก็อย่าสะเพร่าแล้วอีกอย่างในเมื่อทำของคนอื่นเสียหายจะเท่าไรก็ต้องชดใช้ต่อให้ไม่มีปัญญาชดใช้ก็กัดฟันค่อยๆคืนเขาไปถึงจะเป็นหลักการการเป็นมนุษย์มีหรือจะเหมือนพวกคุณชดใช้ไม่ไหวก็แล้วไปยังจะบอกว่าเขาขี้โกงอีกแบบนี้มันข้ออ้างมันขายหน้าเข้าใจไหมพูดไปเถียนเสี่ยวก็เบะปากไปท่าทางดูถูกแบบนี้มันเรียกว่าไม่มีคุณธรรมไม่ได้รับการสั่งสอนทำไมวัยรุ่นสมัยนี้เป็นแบบนี้นะเถียนเสี่ยวยื่นนิ้วเล็กๆออกมาชี้สั่งสอนฉินหลังและจงยู่พร้อมด้วยสีหน้าดูถูกพี่คะฉันไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะจงยู่ร้อนรนเพราะมันเงินตั้ง300,000เรื่องเงินก็ส่วนเงินแต่ไม่อาจจะเสียเปรียบแล้วไม่ได้พูดอะไรเลยคุณจะให้เงินเธอไปไม่ได้นะเรื่องนี้มันไม่สิใบหน้าจงยู่เริ่มกังวลแล้วรีบพูดช่างเถอะเงิน300,000ในสายตาของพวกเราไม่เหมือนกับพวกคุณเงินแค่นี้พวกเราจ่ายได้ไม่เหมือนพวกคุณเทียนเสี่ยวมองขวางจงยู่เสื้อผ้าของจงยู่ดูธรรมดาจริงๆเป็นชุดไพรเวทที่เด็กวัยรุ่นสาวๆใส่กันส่วนเทียนเสี่ยวเต็มไปด้วยเครื่องประดับนิ้วมือยังสวมแหวนตั้ง2 วงถือว่าฉันช่วยหวงเกอออกหน้าแทนพวกคุณก็แล้วกันฉันเป็นแม่คนไม่อยากจะเห็นคนตรงหน้าลูกชายมีพวกทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดโมเมไปเรื่อยเทียนเสี่ยวพูดเสียดสีจนทำให้ดูแย่จนเกือบจะทำให้ฉินหลางและจงยู่กลายเป็นพวกเดนคนที่ไม่เอาไหนเงิน300,000ก็ไม่ได้ให้พวกคุณจ่ายเสียหน่อยจะร้อนรนทำไมเรื่องนี้ก็พอเท่านี้อย่าร่ำรีร่ำไรต่อหน้าฉันทำให้ลูกชายฉันขายหน้าเทียนเสี่ยวมองฉินหลางและจงยู่นิ่งๆแต่ว่าไปนายเองก็เหมือนกันฉินหลังตั้งแต่ที่นายเข้ามหาลัยฉันก็มองออกกว่านายจะไม่มีงานการเป็นหลักแหล่งได้ยินมาว่าหลอกลวงว่าเป็นผู้อำนวยการอะไรสักอย่างเผอไว้เหรอดูนายแต่งตัวสิเหมือนผู้อำนวยการเหรอ
เถียนเสี่ยวชี้หน้าดุด่าฉินหลังอย่างไม่กลัวก็จริงเสื้อผ้าของฉินหลังยังไม่ดีเท่าของจงยู่เลยซื้อตามร้านแผงลอยทั่วไปแล้วยังเก่าแล้วด้วยฉันจะบอกให้ว่า300,000มันมากเท่าไหร่ฉินหลังเงิน300,000ในสายตาคนรวยอย่างพวกเราก็แค่30หยวนแค่เงิน300,000นายก็ไม่มีอายุขนาดนี้แล้ววันๆเอาแต่เที่ยวผู้หญิงผลาญเงินหมดแต่ควรจะขยันหาเงินได้แล้วต่อให้ต้องไปเปิดร้านแผงลอยก็ยังดีกว่าขี้เกียจอยู่อย่างนี้เหมือนเถียนเสี่ยวกินยาผิดมาหรือว่าจะเป็นไวทองมาทะเลาะกับฉินหลังต่อหน้าคนอื่นถักถางกันไม่ใช่เล่นในใจฉินหลังก็เซ็งเห็นแก่หวงเกอเลยเรียกเธอว่านะลืมไปเลยหรือว่ายังเป็นคนนอกไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นต่อว่าเช่นนี้มันสมควรงั้นหรือพูดแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรได้แต่หักห้ามจงยู่ที่กำลังโกรธฉินหลังใช่ไหมเช้าวันพรุ่งนี้นายและแผนของนายมาดื่มชากันที่ร้านชาหยาเพียนอสิเดี๋ยวฉันจะให้เป็นพยานอะไรสักหน่อยเถียนเสี่ยวองดูถูกฉินหลังอยู่ตั้งนานแล้วก็เอ่ยคำถามแปลกๆออกมาน่าจะมีเรื่องอะไรถึงได้เรียกหาเขาน่าจะเกี่ยวข้องกับหวงเกอแน่ๆเถียนเสี่ยวน่าจะรู้ว่าเพื่อนสมัยเรียนมหาลัยที่สนิทสนมกับหวงเกอก็คือพวกเขาแล้วละเช้าวันที่2ฉินหลังมาที่ร้านชาหยาเพียนอคนเดียวเขาก็อยากจะรู้ว่าผู้หญิงใจกว้างที่มีผู้ชายคนใหม่คนนี้อยากจะทำอะไรกันแน่ร้านชาหยาผืนเป็นร้านนั่งชิลดื่มชาคุยกันขนาดใหญ่ของเมืองเย็นจีนผู้คนพลุกพล่านคลึกครื้นมากจริงๆแล้วหวงเกอได้แชร์ข้อมูลในวีแซทอแล้วบอกให้ทุกคนไปงานฝังศพของหวงห้านอโจด้วยแต่แม่ของหวงเกมานัดพบกับฉินหลังก็ต้องมาที่นี่จะดูสิว่าผู้หญิงที่ดูเหมือนจะเป็นโรคประสาทอ่อนๆนี้คิดจะทำอะไรจริงด้วยเพราะว่าเป็นรูมเมทของลูกชายยอมควักเงิน300,000เพื่อให้ได้นัดเจอฉินหลังเพิ่งเคยประสบเป็นครั้งแรกมาถึงชั้น2ฉินหลังก็ถูกเชิญไปยังห้องหรูพอเข้าไปก็เห็นเถียนเสี่ยวไม่ใช่เธอคนเดียวรอบข้างมีคนแต่งตัวจัดจ้านเต็มไปหมดพวกเธอคุยกันสนุกสนานคลึกครื้นรื่นเริงมากเถียนเสี่ยวใบหน้ามีราศีอารมณ์สุนทรีเต็มไปด้วยอารมณ์คุณนายเท่าแก่ของร้านหยกเฟยหลงก็อยู่ด้วยนั่งอยู่ข้างเถียนเสี่ยวบางทีก็เอามือลูบขาอ่อนของเธอด้วยอารมณ์เคลิ้มหวงเกอก็นั่งดื่มชาเงียบๆข้างๆเถียนเสี่ยวสีหน้ากังวลครุ่นคิดหวงเกอผอมลงมากไม่ใช่ชายหนุ่มร่างกายล่ำสันกำยาต่อไปแล้วขอบตาดำมากบนตัวได้รับบาดเจ็บไม่ค่อยมีสติอาจจะไม่ได้นอนหลับดีมองออกชัดเจนการตายของหวงข่านโจมีผลต่อหวงเกมากการตายของหวงห้านอโจนั้นได้ข้อสรุปแล้วก็คือเฉียวปุ่นเฮาเข้าห้องไปบุกยิงหวงห้านอโจก็ต่อสู้สุดท้ายก็ตายจบชีวิตเพื่อปกป้องคนในครอบครัวทางตำรวจยังน่ารูปแบบการบริจาคต่างๆมาใช้เพื่อการนี้บริจาคให้หวงห้านอโจที่จากไป1 ล้านทดแทนการจากไปและการเสียใจของทุกคนฉินหลังมาแล้วหรือพอเห็นฉินหลังเถียนเสี่ยวก็หัวเราะแล้วลุกขึ้นพูดว่าพ่อหนุ่มนั่งลงคุยกันนั่งลงหวงเกอก็เพิ่งเห็นฉินหลังใบหน้ามองไม่ออกว่ารู้สึกอย่างไรพยักหน้าให้ฉินหลังอย่างเดียวแล้วก็พยายามยิ้มออกมาแล้วก็ก้มหน้าดื่มชาต่อไปสีหน้ากลับไปกังวลครุ่นคิดดังเดิมคุณน้าครับวันนี้ไม่ไปงานฝังศพหรือครับฉินหลังถามการหัวเราะของคนในนั้นทำให้ฉินหลังสับสนก็เลยถามว่าวันนี้ไม่ใช่วันที่ส่งคุณน้าห้านอโจเป็นครั้งสุดท้ายหรอกหรือหวงเกอก็รออยู่ที่นี่ทำให้ฉินหลังสับสนไม่เข้าใจจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนตี 4ฉันให้คนเผาเขาไปแล้วพวกเราอยากให้เขาจากไปในตอนกลางคืนเช่นนี้ชีวิตใหม่ของพวกเราจะได้เริ่มใหม่ได้เสียทีน้าเถียนมันดูไม่เหมาะละมั่งครับหวงเกอได้ประกาศในวีแชทแล้วเช่นนี้คนอื่นๆก็ไม่ได้มาส่งคุณอาห้านอโจเป็นครั้งสุดท้ายสิครับคุณจะรีบทำไมหรือน้ำเสียงของฉินหลังก็พูดนิ่งๆแต่พูดออกมาเพราะทนดูต่อไปไม่ได้แล้ว